ก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็มาตอบคำถามอีกวันหนึ่งนะฮะพอดีเมื่อคืนก็คิดเรื่องของที่ผมเคยเล่าว่าจะทำเรื่องของ LGBTQAI+ นะครับว่าเราจะเขียนให้มันครอบคลุมในกรณีของการใช้ฮอร์โมนแล้วก็ผ่าตัดหรือข้อควรระวังอะไรยังไงบ้างทำเสร็จแล้วเมื่อคืนนะครับแต่ว่าใช้เวลานานมากเลยเพราะว่าคือความรู้มันเยอะนะครับ ก็เลยพยายามจะอัดเข้าไว้ในที่เดียวนะครับแล้วก็เขียนอะไรบรรยายไว้พอสมควรนะครับแต่ว่าขนาดเขียนไปเยอะแล้วคิดไปเยอะแล้วมันก็ยังไม่ครบอยู่ดีนะครับเพราะว่าผมก็ไม่สามารถลงรายละเอียดเรื่องโดสยาต่างๆได้นะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะอย่างน้อยก็ครอบคลุมพอสมควรนะครับทำให้รู้หลักว่าไอเดียในการใช้ฮอร์โมนชนิดต่างๆนะครับหรือยาบางตัวเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นข้อควรระวังนะครับ แล้วหมอเขาดูอะไรเวลาที่เราไปตรวจระดับฮอร์โมนที่เราตรวจเนี่ยต้องตรวจอะไรตรวจแล้วมันต้องได้เท่าไรแล้วต้องตรวจบ่อยแค่ไหนไอ้พวกเนี้ยมีนะครับฮอร์โมนอะไรที่ต้องกินตลอดชีวิตอะไรที่มันหยุดได้บ้างเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับเอ่อแต่มันอาจจะไม่ได้ลงแบบทุกรายละเอียดครบทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าแค่ที่ผมทำวิดีโอเรื่องเนี้ยนะมันก็40นาทีแล้วนะถ้าให้มันครบทุกอย่างสงสัยจะหลายชั่วโมงนะครับดังนั้นเนี่ย ก็กะว่าจะทิ้งให้สงสัยไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีคำถามอะไรในเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนั้นก็ลองถามกันมาแล้วกันนะครับเพราะว่าอาจจะต้องลองดูอีกทีหนึ่งนะครับโดยปกติก็ไม่เคยคิดจะทำเรื่องฮอร์โมนอะไรพวกนี้ใน LGBTQ นะเพราะว่ามันก็คล้ายๆกับศาสตร์มืดในการเล่นกล้ามอย่างหนึ่งนั่นแหละซึ่งปกติเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีใครที่ลงรายละเอียดขนาดนั้นนะครับแต่ผมมองว่าเอ๊ะ ก็เดี๋ยวนี้คนก็ไปหาซื้อยาต่างๆมากินกันเองเอามาฉีดกันเองอย่างเงี้ยก็เลยต้องเอามาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับไหนๆมันเป็น Pride Month แล้วเราก็เอามาเล่าให้แล้วกันก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมอาจจะไลฟ์อยู่ได้สักประมาณเกือบ2ชั่วโมงแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งดังนั้นอาจจะต้องรีบไปก่อนแล้วมันมีเรื่องที่ต้องทำอีกโรงพยาบาลด้วยนะครับอืม เหนื่อยกับการงานยังให้ความรู้คนอื่นก็จริงๆนี่มันไม่ได้เหนื่อยนะผมก็แค่นั่งเล่าไปเรื่อยๆเฉยๆนะมันไม่ได้ต้องทำอะไรถ้าจะเหนื่อยเนี่ยคือคุณต้องให้ผมไปแบกของอย่างเงี้ยไปแบกของไปวิ่งขึ้นภูเขาอย่างเงี้ยจะเหนื่อยจริงนะครับแล้วก็ตอนที่ผมออกกำลังกายอันเนี้ยเหนื่อยจริงเพราะว่ามันก็ยกเวตเนาะยกเวตดึงข้อวิ่งอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยกว่านั่งเฉยๆพูดไปเรื่อยๆอีกนะครับถูกไหมดังนั้นมันก็ไม่ค่อยมีอะไร มะเร็งไขกระดูกมีโอกาสหายขาดมีครับแต่ก็ไม่มีเหมือนกันในบางคนนะมันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะหายขาดแล้วก็ทุกคนจะไม่หายนะครับงั้นตรงนี้ต้องไปแล้วแต่ว่าคุณหมอเขาประเมินเราว่ายังไงนะครับคือส่วนใหญ่มะเร็งไขกระดูกเนี่ยคือมะเร็งที่เราเรียกว่า multiple myeloma นะถ้าฟังถ้าที่คุณเป็นเนี่ยมันเป็นโรคนี้จริงๆก็น่าจะเป็นไอ้นี่แหละ multiple myeloma คือมันเป็นมะเร็งของเม็ดเลือดชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าพลาสมาเซลล์นะครับพลาสมาเซลล์เนี่ยหลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อหลายคนอาจจะรู้จักนะครับมันก็คือเซลล์หนึ่งที่สร้างแอนติบอดีให้เรานี่แหละเวลาที่เราไปฉีดวัคซีนต่างๆเนี่ยเซลล์ตัวพลาสมาตัวนี้นะครับมันจะมีหน้าที่ปล่อยแอนติบอดีออกมานะครับทีนี้ไอ้เซลล์ตัวนี้ถ้ามันกลายไปเป็นมะเร็งเราก็จะเรียกว่า multiple myeloma นะครับอืม ซึ่งมันก็มีอาการได้หลากหลายนะครับคือแอนติบอดีที่มันปล่อยออกมาเนี่ยถ้ามันปล่อยออกมาเยอะจนเกินไปมันก็สามารถทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาได้เช่นไตวายนะครับมีแคลเซียมมันสูงเกินในร่างกายเนื่องจากว่ามันไปทำให้เกิดการสลายของกระดูกออกมาเป็นแคลเซียมเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับมีปัญหาเรื่องโลหิตจางอะไรอย่างเงี้ยเรื่องภูมิต้านทานที่มันอ่อนแอลงถ้าคือทั้งๆที่เราคิดว่าเอ๊ะมันแอนติบอดีออกมาเยอะๆมันน่าจะดีสิเปล่าครับ คือโดยทั่วไปเนี่ยแอนติบอดีในร่างกายเราก็มันมีความหลากหลายมากนะครับแต่ละชนิดก็จำเพาะกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีตัวที่มันเป็นมะเร็ง1ตัวเนี่ยแล้วมันขยายจำนวนมากๆมันจะสร้างแอนติบอดีตัวนั้นน่ะออกมาชนิดเดียวเลยแต่ชนิดต่ออะไรก็ไม่รู้อะแล้วมันเยอะจนเขากินที่คนอื่นไปหมดนะครับมันก็ทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาได้นะครับพวกนี้ก็คือเรื่องของ multiple myeloma นะครับ แล้วการรักษาก็คือต้องให้พวกยาที่ไปจัดการกับพวกเนี่ยตัวมะเร็งเองมีหลายอย่างนะครับหลายยาก็มีหลากหลายชนิดเลยนะขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นขนาดไหนนะครับเช่นยา Carfilzomib อย่างเงี้ยซึ่งไปจัดการกับไอ้ตัว
เออผมว่าไลฟ์หลังๆนี่นะเราชักจะลงการแพทย์ลึกไปหน่อยแล้วแต่ก็ดีเหมือนกันเนาะลึกแล้วฟังไม่รู้เรื่องก็จะได้รู้ไว้ว่ามันมีอะไรแบบนี้แล้วก็ได้รู้ว่าของหมอจริงๆเนี่ยมันลึกมันเยอะและมันยากนะครับจะแตกต่างจากที่คนไปฟังมาเฮ้ยใช้น้ำสกัดอันนั้นใช้ใบบัวอะไรสักอย่างกินน้ำมะละกอกินเซซามีนแล้วไอ้พวกนี้มันจะดีขึ้นคือมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับมันก็มีหลายหลักแต่เล่าให้ฟังแล้วกันไหนเมื่อกี้พูดคำว่า Carfilzomib ไปแล้ว คือในไอ้ตัวพลาสมาเซลล์เราเนี่ยมันจะผลิตแอนติบอดีซึ่งเป็นโปรตีนเยอะแยะไปหมดถ้ามันผลิตเยอะๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีบางส่วนที่มันเสียไปแล้วแหละในเซลล์มันก็จะต้องทำลายไอ้ส่วนที่เสียไปแล้วเอาไปสร้างของใหม่นะครับในการทำลายของที่เสียไปเนี่ยมันจะรวบรวมไอ้พวกโปรตีนที่มันเสียๆทั้งหลายแหละไปไว้ในก้อนๆหนึ่งนะเราเรียกว่า Endosome นะครับ Endo คือใน Some แปลว่าร่างกาย Endosome ก็คือในร่างกายกลมๆก้อนหนึ่งนะครับ แล้วมันจะต้องไปรวมกับเอนไซม์ถุงเอนไซม์ซึ่งเอาไว้ใช้ย่อยโปรตีนพวกเนี้ยรวมกันแล้วจะกลายไปเป็นคำว่า proteasome นะครับคือ proteasome คือโปรตีนกับ some คือโปรตีนกับร่างกายเอามารวมกันเป็นก้อนๆหนึ่งแล้วมันจะทำการย่อยสลายพวกโปรตีนที่มันผิดปกติพวกนี้นะครับเซลล์ก็จะอยู่รอดได้ถ้าเราอยากให้เซลล์มันตายเราก็ไปจัดการตรงนี้เลยให้ proteasome inhibitor นะครับไปหยุดยั้งการทำงานของ proteasome ตรงนี้ นะครับในเมื่อมันมีขยะเต็มเซลล์แล้วมันก็ย่อยไม่ได้ขยะมันก็จะล้นจนกระทั่งเซลล์แตกตายไปเลยนี่นะครับหรือเราก็มียาตัวอื่นที่เฉพาะเจาะจงกับไอ้ตัว multiple myeloma เช่น anti CD38 นะครับพวกนี้เป็นต้นนะครับก็มียาแล้วแต่ว่ายาอะไรบ้างนะก็มีหลากหลายตัวนะครับนั่นแหละคร่าวๆก็คล้ายๆแบบนี้นะครับอืม ส่วนถ้าบางคนเนี่ยก็ปลูกถ่ายไขกระดูกได้ก็จะดีหรือบางกรณีก็จะมีการทำ CAR T-cell therapy นะครับสำหรับ multiple myeloma ก็มีเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ต้องแล้วแต่ว่าคุณหมอที่เขารักษาเนี่ยเขาทำยังไงบ้างแล้วก็ให้ข้อมูลอะไรบ้างตรงนี้ต้องถามเขาดูนะครับอืมผมสายตาสั้นหรือยาวสายตากลับหลังครับคาร์ดีโอด้วยวิธีไหนแล้วเวลาไหนเช้าหรือเย็น เวลานี่ไม่แน่นอนแล้วแต่ว่าว่างตอนไหนชอบทำตอนไหนคือไม่เหมือนกันสักวันนะครับบางวันก็ไม่ทำด้วยนะคาร์ดีโอส่วนใหญ่เนี่ยก็ผมเปลี่ยนไปเรื่อยๆบางช่วงก็ชอบวิ่งก็วิ่งตลอดเลยบางช่วงชอบเดินขึ้นบันไดก็จะเดินขึ้นบันไดนะครับบางช่วงผมก็ชอบปั่นจักรยานก็จะปั่นจักรยานแต่ช่วงเนี้ยคือไม่ชอบสักอย่างที่ว่ามานะครับก็เลยใช้เป็นการออกกำลังกายแบบคล้ายๆ Circuit Training นะครับคือเราเล่นเวตจนกระทั่งมันเหนื่อยพอมันเหนื่อยแล้วเราก็ไม่พักด้วยเราก็ไปเล่นท่าอื่นที่มันไม่เมื่อยเช่นสมมุติว่าผมเล่นอกเงี้ยยกจนกระทั่งมันเหนื่อยแล้วแทนที่เราจะพักยกแล้วหยุดไม่ระหว่างนั้นผมก็ไปยกอย่างอื่นเช่นทำ squat เป็นต้น squat เมื่อยขาใช่ไหมเมื่อยมากแต่ว่ามันไม่เมื่อยไหล่เราก็ไปเล่นไหล่ต่อคือทำอย่างเงี้ยต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องพักมันก็จะเหนื่อยมากอยู่แล้วนะครับก็ผมก็ถือเป็นคาร์ดีโออย่างหนึ่ง RH ลดถ้าได้รับเลือดปกติจะอันตรายหรือเปล่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกมันจะมีปัญหาถ้าเป็นผู้หญิงนะครับเพราะว่า RH ลบเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเราสร้างแอนติบอดีต่อ RH นะครับแล้วพอสร้างแอนติบอดีต่อ RH เมื่อไหร่แล้วล่ะก็สมมุติว่าลูกเราเป็น RH บวกเนี่ยแอนติบอดีตัวนี้ก็จะไปทำลายเม็ดเลือดของลูกได้นะครับแล้วก็บางทีถ้าเราไปได้รับเลือดของคนที่เป็น RH บวกแล้วเรามีแอนติบอดีเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปทำลายเลือดเขาเหมือนกันมันก็จะทำให้เลือดเหมือนกับใช้ไม่ได้นะครับส่วนใหญ่แล้ว มันไม่ได้อันตรายอะไรมากขนาดนั้นเหมือนเท่ากับการที่เราถ่ายเลือดผิดหมู่ ABO นะแต่ว่ามันก็มีปัญหาได้เหมือนกันนะครับทำไมความเครียดถึงส่งผลต่อปัญหาสุขภาพได้หลายอย่างอืมความเครียดเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาแค่อย่างเดียวนะมันคือฮอร์โมนชนิดหนึ่งเนี่ยมันก่อให้เกิดปัญหาหลายๆอย่างเช่นถ้าคุณเครียดชั่วคราวเนี่ยไม่มีปัญหามันเป็นของดีเสียด้วยนะครับเช่นเครียดกับการสอบเสร็จหายเครียดอย่างเงี้ยอันนี้ดีนะ แต่ถ้าเป็นพวกที่เครียดเรื้อรังระยะยาวเนี่ยบางคนคิดมากจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นอะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่ได้โทษคนโน้นคนนี้ไปเรื่อยไอ้อย่างเงี้ยเครียดเยอะเครียดยาวนะครับแล้วมันก็จะไม่ดีต่อสุขภาพคือคุณลองคิดดูเครียดมากคุณนอนไม่หลับนอนไม่หลับการนอนหลับก็มันสำคัญใช่ไหมถ้าคุณนอนไม่หลับเกิดอะไรขึ้นเรารู้อยู่แล้วว่าความจำก็จะเสียไปถ้าเกิดการนอนไม่หลับเรานอนไม่ค่อยดีนานๆนะครับภูมิต้านทานเราก็จะอ่อนแอลงเป็นภูมิแพ้ก็ง่ายขึ้นมันเกิดจากการนอนหลับด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ฮอร์โมนคอร์ติซอลถ้ามันมีเยอะจนเกินไปนานจนเกินไปคุณก็มีโอกาสที่จะเป็นภาวะดื้ออินซูลินได้เป็นเบาหวานนะครับอันนี้ก็จะเกิดขึ้นได้
ถ้าเกิดว่าคุณมีฮอร์โมนกลุ่มที่เรียกว่า Catecholamine ซึ่งมันเป็นฮอร์โมนที่ออกมาเวลาที่เราเครียดหรือเวลาเราต้องต่อสู้อะไรเงี้ยเยอะๆนานๆก็มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจได้มีปัญหาเรื่องของความดันโลหิตสูงได้แล้วก็ยังมีฮอร์โมนอีกต่างๆอีกมากมายที่มันออกมาโดยที่มันไม่อยากจะให้ออกมาแล้วก็นี่แหละที่ทำให้มีปัญหาหลายอย่างยก Rosie แทนเวตก็เหนื่อยอยู่นะครับถ้ายกบ่อยๆgrooming น้องหมาก็ดี ท้องอืดเกี่ยวกับพยาธิหรือเปล่าไม่เสมอไปครับส่วนใหญ่ก็ไม่เกี่ยวนะมีส่วนน้อยเท่านั้นที่เกี่ยวไตบวมน้ำข้างเดียวเกิดจากสาเหตุไหนได้บ้างจากการที่มันมีนิ่วไปอุดตันไตข้างนั้นครับเอาชนะความกลัวก้าวผ่านความกลัวยังไงบ้างจริงๆผมเคยเล่าเรื่องพวกนี้ไปแล้วนะคือเมื่อไหร่ที่เรากลัวเนี่ยเราต้องยิ่งวิ่งเข้าหานะครับถ้าเราวิ่งเข้าหาความกลัวขนาดใหญ่ไม่ได้เราก็ต้องวิ่งเข้าหาความกลัวขนาดที่มันเล็กลงมานะครับ คือความกลัวเนี่ยต้องเอาชนะด้วยการเข้าไปหามัน ถ้าเราไม่เอาตัวเองเข้าไปหามัน มันไม่มีทางที่เอาชนะมันได้ ไม่ว่าจะเป็นยาหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เอาชนะมันไม่ได้นะครับ ถ้ากลัวการขับรถไม่มั่นใจเกิดอุบัติเหตุมาตั้งแต่ต้องขับรถผมก็แนะนำว่าคุณลองไปขับในที่ที่มันไม่ค่อยมีรถเสียก่อนเช่นตามหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาแล้วพอตามหมู่บ้านคล่องแล้วก็ลองไปที่ที่มันมีรถเยอะขึ้นนะขับไปเรื่อยๆขับจนเบื่อเลยนะครับขับทุกวันขับจนชินนะนั่นแหละแล้วมันจะค่อยๆลดความกลัวลงไปได้เองนะครับพักผ่อนกี่ชั่วโมงอันนี้ไม่แน่ไม่นอนนะครับไม่เหมือนกันเลย เวลานอนนี่สามารถปรับลดมาทีละ1ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นได้หรือเปล่าก็ได้ครับแต่คุณก็ต้องลองดูนะครับถ้าเกิดว่านอนน้อยจนเกินไปน่ะมันก็ไม่ดีนะครับผมเคยสอนไปแล้วแล้วก็เอางานวิจัยมาอ่านให้ฟังไปแล้วว่าคนเราเนี่ยถ้านอนน้อยเยอะๆนอนน้อยเป็นประจำจนชินมันจะดีหรือไม่ดีนะครับคำตอบคือมันไม่ดีแต่มันไม่ดียังไงแล้วมันทำแล้วมันมีปัญหาอะไรคุณลองไปฟังคลิปนั้นเพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะนอนน้อยแล้วคุณก็ไม่ง่วงก็ตามเขาเจอว่ามันมีปัญหานะครับปัญหาอะไรไปหาคลิปนั้นเราฟังเอาเองนะครับ ผมจะไม่ได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้คุณต้องไปค้นเอาเองนะครับคุณเอาคุมฝันได้จริงหรือเปล่าคุมได้จริงครับเพราะผมก็คุมได้นะแต่จะคุมยังไงผมเคยทำคลิปควบคุมความฝันนะครับ Lucid Dream คุณลองไปหาคลิปนั้นดูนะครับสอนวิธีไว้แล้วด้วยว่าต้องทำยังไงแต่มันไม่ได้แปลว่าสอนแล้วปุ๊บก็จะทำได้นะบางคนก็ต้องโน่นเป็นปีกว่าจะทำได้ก็มีนะครับลำไส้แปรปรวนมีอาการปวดท้องน้อยมีได้ครับ เรียนแพทย์ตั้งใจเรียนมากทบทวนบทเรียนทุกวันแต่ผลสอบออกมาน้อยมากเลยอืมแสดงว่าเราอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจแก่นแท้ของมันเวลาที่เราเรียนแพทย์เนี่ยไม่ใช่ว่าเรานั่งอ่านแล้วเราจำอย่างเดียวนะอันนั้นคือไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นแล้วมันก็จำได้แค่ชั่วคราวเดี๋ยวก็ลืมนะครับงั้นวิธีในการเรียนแพทย์เนี่ยคุณจะต้องอ่านเสร็จปุ๊บเราก็ต้องรู้ว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างต้องตั้งโจทย์เองได้ถ้าเกิดคุณอ่านจบแล้วยังตั้งโจทย์เองไม่ได้นี่ก็แปลว่ายังไม่ค่อยเข้าใจ อีกอย่างหนึ่งถ้าจะรู้ว่าตัวเองเข้าใจตลอดทั้งเรื่องหรือเปล่าคุณอ่านจบแล้วเนี่ยคุณปิดหนังสือปิด iPad ปิดทุกอย่างเลยแล้วก็ยืนอยู่เฉยๆเล่าไอ้สิ่งที่เมื่อกี้อ่านไปทั้งหมดออกมาให้มันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วคุณจะรู้เองว่าตรงไหนที่คุณยังจำไม่ได้แล้วตรงไหนที่มันยังติดขัดเรื่องเหตุผลที่แบบเฮ้ยมันไม่เห็นสมเหตุสมผลกันเลยนี่หว่ากลับไปอ่านใหม่ดีกว่าแบบนี้แหละมันถึงจะทำได้ครับ ส่วนข้อสอบเก่าก็ดีถ้ามันมีนะครับไปดูเพราะว่าข้อสอบหมายความว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญและอาจารย์เขาอยากจะทำมาให้คุณรู้ดังนั้นสำหรับผมคิดว่าข้อสอบเก่าควรเป็นสิ่งที่เฉลยให้นิสิตนักศึกษาแพทย์ดูได้นะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่ให้นะนี่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าในเมื่อไอ้การสอนนักเรียนแพทย์เนี่ยเป้าหมายของการสอนน่ะเป็นไปเพื่อให้จบไปเป็นแพทย์ที่เก่งและดีดังนั้นถ้าข้อสอบมันสำคัญขนาดนั้นแล้วจำเป็นต่อการเป็นแพทย์ที่ดี ก็ควรจะให้นักเรียนรู้ถูกไหมครับแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องมีการกีดกันห้ามแบบห้ามอาจารย์มาเฉลยนะเฉลยแล้วโดนโน่นโดนนี่แบบเสียเวลาอย่างงี้คุณจะสร้างหมอไปเพื่ออะไรอะสร้างไปเพื่อให้แบบให้ให้แบบไม่รู้เก่งไม่เก่งต้องไปทดสอบเอาเองในข้อสอบเหรอนะครับแต่จบไปมันไม่ได้ตีกันด้วยข้อสอบแล้วมันต้องตีด้วยความรู้ความเข้าใจจริงๆอะว่าเอาไปใช้ได้จริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีน้องคนหนึ่งสอบมาแล้วคะแนนแบบกลางๆอย่างเงี้ยหรือห่วยนะ แล้วออกไปเจอคนไข้จริงๆก็แบบเฮ้ยเอาไงอะทำไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันใช้คนไข้เป็นบอตแบบทดสอบคุณได้เหรอนะครับแทนที่จะสอนให้มันดีกว่านั้นตั้งแต่แรกแล้วก็รู้ว่าอะไรสำคัญแล้วไปจัดการมันน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าเนาะอืม Inside Out 2เข้าแล้วอันนี้ยังไม่เคยได้ดูเลยครับ
เรียกว่าความดันแบบดิจิทัลมันให้ผลแน่นอนหรือเปล่าค่อนข้างจะดีนะครับแต่ถ้าเกิดมันมีความแตกต่างกันมากระหว่างแบบดิจิทัลกับแบบที่ไปวัดที่โรงพยาบาลให้เชื่อของโรงพยาบาลเสียก่อนนะครับดูแลตัวเองยังไงเวลาเรามีคำว่าดูแลตัวเองยังไงผมจะพูดเหมือนเดิมนะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอนอนพักผ่อนให้เพียงพอไม่เครียดหรือถ้าเครียดก็ต้องรีบทิ้งความเครียดให้เร็วที่สุดทานอาหารให้สมดุลไม่ใช้พวกสิ่งเสพติดใดๆทั้งสิ้นเนี่ยมันแทบจะแค่นี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวลองดูซิคุณจะถามมาว่าอะไร โลหิตจางต้องให้เลือด6ถุงทุกๆ2เดือนโรคไตระยะ3ระยะ3ต่อมน้ำเหลืองอักเสบเส้นเลือดดำอุดตันทั้ง2ขาต้องฉีดยาเลือด15เข็มทุก5วันข่าวอักเสบเอองั้นก็ใช้คำตอบเดียวกับผมนั่นแหละแค่นั้นเลยไม่ต้องทำอะไรที่มันพิเศษพิสดารนะครับถ้าโลหิตจางต้องให้เลือด6ถุงทุกเดือนเนี่ยแปลว่าคุณต้องมีโรคอะไรแปลกๆที่คุณไม่ได้ตอบผมมาในนี้แล้วแหละเพราะว่าถ้าเป็นโรคไตระยะที่3มันไม่ควรจะเกิดโลหิตจางดังนั้นคุณต้องถามคุณหมอว่าทำไมคุณต้องให้เลือดขนาดนั้นด้วยคุณมีโรคทาลัสซีเมียหรือเปล่าถ้ามีทาลัสซีเมียเนี่ย มันก็ไม่ควรจำเป็นจะต้องให้เลือดขนาดนั้นแปลว่ามันต้องมีอะไรอย่างอื่นที่ทำให้เม็ดเลือดแดงมันหายไปนะครับเช่นภูมิต่อต้านเม็ดเลือดแดงทำให้เม็ดเลือดแดงแตกไปหรือเปล่านะครับหรือว่าไขกระดูกคุณมันทำงานไม่ได้ถ้ามันทำงานไม่ได้ทำไมถึงทำงานไม่ได้อันเนี้ยก็ต้องไปถามคุณหมอว่าเขาเจาะไขกระดูกคุณมาตรวจหรือเปล่าว่าเฮ้ยมันมีโรคอะไรที่ทำให้เป็นปัญหาหรือเปล่าเพราะบางทีมันต้องไปแก้ที่เรื่องของไขกระดูกมันถึงจะดีขึ้นนะครับต่อมน้ำเหลืองอักเสบอันนี้ไม่ได้บ่งบอกอะไรเลยเพราะว่ามันไม่รู้ว่าคุณเป็นโรคอะไรตรงนี้ต้องถามคุณหมอเขานะ เส้นเลือดดำอุดตันทั้ง2ขาต้องฉีดยาละลายริ่มเลือดอันนี้ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรก็สามารถฉีดได้นะครับที่เหลือออกกำลังกายต้องทำแน่นอนถ้าคุณไม่ออกกำลังกายมันไม่มีทางที่คุณจะดีขึ้นนะครับบางคนก็มีโรคประจำตัวเยอะแยะแล้วก็อาจจะมีข้ออ้างหลายอย่างที่ไม่ออกกำลังกายแต่ผมจะยกตัวอย่างอย่างหนึ่งก็คือแม้กระทั่งคนไข้ที่นอนอยู่ในไอซียูใส่ท่อช่วยหายใจยังต้องออกกำลังกายเลยถ้าคุณไม่ป่วยขนาดต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยคุณก็ควรจะออกกำลังกายได้เนาะถูกไหมอืม มันต้องพยายามตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ต้องลองถามคุณหมอเขาทั้งหมดว่าโรคของคุณมีภาษาทางการแพทย์ชื่อว่าอะไรบ้างต่อให้ภาษาทางการแพทย์คุณจำไม่ได้ไม่เป็นไรให้หมอเขาเขียนมาให้เพราะว่าเวลามาถามผมจะรู้เลยว่าอ๋อโรคที่คุณกำลังพูดอยู่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่แล้วเราต้องทำยังไงกับมันแต่ถ้าพูดมาลอยๆแบบมีโลหิตจางมันมีตั้งหลายอย่างที่ทำให้โลหิตจางเนาะแต่ว่าคุณเป็นแบบไหนอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ Brain Concussion มีอาการ Light Sensitivity แก้อย่างไรบ้างเวียนหัวจนออกจากบ้านไม่ไหวอันเนี้ยแก้ไม่ได้ครับมันต้องใช้เวลาเท่านั้นเลยนะครับแล้วก็ต้องพยายามเคลื่อนไหวเท่าที่เราเคลื่อนไหวได้ด้วยนอกเหนือจากนั้นน้ำเนี่ยต้องดื่มเข้าไปเยอะๆเลยนะครับถ้าคนไหนไม่กินน้ำมันจะยิ่งเป็นใหญ่นะครับกินน้ำกินอาหารให้พอถ้าคุณกินน้ำกินอาหารไม่เพียงพออาการมันก็จะยิ่งแย่การนอนหลับก็ต้องทำให้มันได้นะครับถ้าเราเครียดคิดมากแล้วไม่นอนวันๆนั่งแต่ดูจอคอมพิวเตอร์ทำอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยิ่งไม่ดีนะครับ Brain Concussion เนี่ยไม่มียานะบอกก่อนไม่มียาไม่มีสมุนไพรไม่มีอะไรที่ช่วยได้เลยมันต้องเป็นพฤติกรรมบำบัดล้วนๆเลยนะครับตอนแรกเนี่ยอาจจะทำอะไรเยอะไม่ได้แต่ว่าต้องค่อยๆทำแล้วก็ต้องเพิ่มปริมาณที่ทำเข้าไปเรื่อยๆตราบใดที่เราเพิ่มปริมาณที่ทำเข้าไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะค่อยๆดีขึ้นแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยโดยอ้างว่าเวียนหัวเพลียเหนื่อยคิดไม่ออกสมาธิไม่มีรู้สึกไม่อยากอาหารแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นนะ มันจะลงแย่ลงไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายมันจะเกิดปัญหาข้างเคียงขึ้นมาเยอะแยะไปหมดแล้วเราแก้ไม่ได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยต้องตัดวงจรต้องฝืนตั้งแต่ตอนเนี้ยทีละนิดทีละหน่อยก็ยังดีนะครับชอบแสงในห้องนี้ก็ดีนะครับอุจจาระไม่แข็งมา7เดือนไม่สามารถตอบได้ว่ามันเกิดจากอะไรครับต้องไปสอบถามคุณหมอเขานะครับกินน้ำส้มวันละ2ลิตรอันนี้ไม่ควรกินนะอันนี้แปลว่ามันมีปัญหามากเลยนะน้ำส้ม2ลิตรเนี่ยระวังเป็นเบาหวานได้ดีเลยนะเบาหวานไขมันเนี่ยมันสูงแน่นอนนะครับจากการกินน้ำส้ม2ลิตรคุณได้อื้อฮือสุดยอดน้ำตาลเข้าไปนะครับดังนั้นควรเลิกกินได้แล้วนะครับถ้าจะกินแก้วเดียวก็พอแล้วครับ2ลิตรนี่มันอื้อฮือขนาดนี้ถ้าคุณกินแก้วหนึ่งผมยังพออนุโลมอยู่นะ ชายแปลงเป็นหญิงแล้วไปแข่งกีฬากับหญิงอันนี้ไม่เห็นด้วยนะเพราะว่ามันก็ต้องชนะแหงอยู่แล้วสิครับถูกไหมเนื้องอกต่อมใต้สมองเกิดบ่อยมากแค่ไหนอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมไม่เคยเป็นหมอผ่าตัดสมองดังนั้นเรื่องของสถิติจำไม่ได้แล้วครับต้องไปสอบถามคุณหมอที่เขาตรวจโรคพวกนี้บ่อยๆนะครับสาเหตุจากอะไรดวงล้วนๆเลยครับไม่มีสาเหตุอะไรที่เราบอกได้
ไม่สามารถบอกว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงเพื่อป้องกันมันได้เราหลีกเลี่ยงอันนี้แล้วมันจะไม่เป็นไม่มีทางนะครับมันจะเกิดมันก็เกิดของมันเองดังนั้นเนี่ยไม่มีใครบอกได้ว่าทำไมมันถึงเกิดนะครับในปัจจุบันยังไม่มีทางป้องกันไอ้เนื้องอกต่อมใต้สมองเลยนะครับติดโควิดล่าสุดไม่รับรสลุกไม่จมูกไม่ได้กลิ่นต้องทำอย่างไรต้องใช้วิธีครับรอไปเฉยๆเลยไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นนะครับพวกนี้มันไม่ได้เป็นอะไรที่มียาอะไรรักษามันได้ต้องใช้เวลาล้วนๆเลยมันมีได้ตั้งแต่2อาทิตย์ถึง6อาทิตย์นะครับหรือนานกว่านั้นก็ได้ในบางคนแล้วก็บางคนเนี่ยการได้กลิ่นอับกลับมาแต่มันจะไม่ปกตินะครับต้องรอเวลากาแฟไม่ได้ดื่มวันนี้ครับติดตามผมมาบอกว่าอะไรที่ทำบอกให้ทำควรทำครบทุกอย่างแต่ตรงกันข้ามอะไรก็ไม่แนะนำคืออย่าทำเพราะมันเสี่ยงอันตรายก็ดีแล้วครับเครียดมากๆก็ไปออกกำลังกายดีแล้วครับเป็นสิ่งที่ดี ออกกำลังกายด้วยการว่ายน้ำเท่าไรถึงพอเวลาละว่ายน้ำคือเราต้องว่ายให้เหนื่อยอะถ้าเราเหนื่อยตลอดเวลาที่เราว่ายเป็นระยะเวลา30นาทีนั่นน่ะสุดยอดมากนะครับแต่ถ้าเราแบบว่ายแล้วก็พักว่ายแล้วก็พักแล้วมันก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรขนาดนั้นอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไรอาจจะช่วยทำให้เราได้มีการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อต่างๆข้อต่อต่างๆหลังเราก็เหยียดตรงอะไรอย่างงี้นะครับก็มีผลดีแค่นั้นแต่ถ้าเราอยากจะได้กำลังของหัวใจและหลอดเลือดคือพวกคาร์ดีโอด้วยเราต้องทำให้มันเหนื่อยนะครับ ส่วนจะแค่ไหนเหนื่อยนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันแล้วแต่ความแข็งแรงของแต่ละคนนะกินชาเขียวใช่ไหมใช่ครับถ้ากลัวตุ๊กแกต้องเข้าหาจิ้งจกก่อนก็ดีนะครับออกกำลังกายเสร็จทันฟังผมพอดีเดี๋ยวก็ต้องลองดูนะครับวันนี้อาจจะอยู่ได้อีกไม่ได้นานมากเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งปรับเวลานอนเร็วขึ้นอยากนอน4ทุ่มช่วงนี้นอนตี2สามารถปรับลดลงมาทีละชั่วโมงก็ทำได้ครับ จิบกาแฟนานแค่ไหน1ชั่วโมงพอไหมหรือนานกว่านั้นเอ่อผมว่ามันจะจิบเวลาที่คุณเริ่มง่วงนะครับง่วงก็จิบเข้าไปนิดหนึ่งจิบเข้าไปนิดหนึ่งนะครับอันเนี้ยการทำแบบนี้จะได้ผลในการกินกาแฟดีที่สุดดีกว่าการกินเข้าไปทั้งแก้วนะครับเพราะมันจะตื่นแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็หลับเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าคุณค่อยๆจิบเนี่ยมันจะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไรนะครับอืม การเรียนของเด็กในระบบปกติเทียบกับการเรียนแบบ Homeschool ข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างไรในการเรียนต่อสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพถ้าคุณเรียน Homeschool เนี่ยคุณก็ต้องมั่นใจว่าคนสอนน่ะเก่งพอนะครับเพราะไม่งั้นไม่มีทางที่คุณจะไปเรียนต่อสายอะไรยากๆได้นะครับแน่นอนอยู่แล้ว อืมแค่นั้นเลยตรงๆไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนมากไปกว่านั้นคือสมมุติว่าถ้าเกิดผมมีลูกแล้วผมเป็นคนสอนลูกผมที่ Homeschool เองผมก็มั่นใจว่าลูกมันต้องสอบติดหมอได้แน่ๆถ้ามันจะเอานะครับหรือว่าจะสอบติดอะไรพวกนี้ได้แน่ๆเพราะว่าเรารู้ว่าเฮ้ยมันต้องรู้อะไรบ้างนะครับเรามั่นใจเลยว่าเราถ่ายทอดความรู้ที่มันยากพอและลึกพอให้ลูกได้นะครับแต่ถ้าเป็นคนอื่นล่ะที่ผมไม่รู้แล้วนะครับหรือถ้าเกิดว่าไปจ้างครูมาคุณก็ต้องแน่ใจว่าครูคนนั้นมันเก่งจริงนะครับไม่งั้นก็อาจจะแบบ เขาอาจจะคุยกับเราดีเด็กชอบแต่มันสอนแบบไม่ได้เรื่องอะไรอย่างงี้ก็มีนะก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับกินผักเยอะแล้วผายลมมีวิธีในการทานชอบทานผักสดก็ไม่ได้มีอะไรครับผักมันทำให้เกิดการสร้างแก๊สขึ้นมาเยอะอยู่แล้วมันเป็นธรรมดานะครับถ้าเกิดว่าคุณรำคาญมันมากก็อาจจะเป็นการเฉลี่ยชนิดผักอย่าให้มันกินผักชนิดเดิมๆเหมือนกันทุกวันนะครับในแต่ละมื้อก็มีผักหลายชนิดนะครับแบบนั้นเลย ได้แค่นั้นนะครับมันก็เหมือนคุณกินน้ำอัดลมแล้วมันเบลอบ่อยอะหรือมันมีลมในท้องเยอะก็มันเอาลมลงไปในท้องอะมันมีวิธีแก้ไหมที่จะทำให้มันไม่มีลมในท้องมันนอกเหนือจากเลิกกินอะมันไม่มีแล้วนะครับคนไข้จิตเวชถึงอยู่โรงพยาบาลนานจังเพราะอะไรหมอถึงไม่ให้ออกจากโรงพยาบาลสักทีเพราะว่าสภาพจิตใจเขายังมีปัญหาถ้าเราเอาปล่อยเขาออกไปสู่สังคมเดี๋ยวมันก็ยังเกิดปัญหาเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเมื่อคุณหมอเขาแน่ใจว่ากลับไปบ้านแล้วจะไม่เป็นอันตรายต่อตัวเองและผู้อื่นนั่นแหละเขาถึงจะให้กลับนะครับ มาม่าเผ็ดเกาหลีคูณ3แล้วเกิดพิษเฉียบพลันได้จริงหรือเปล่าอันไม่น่าเกี่ยวนะครับแต่ถ้ามันจะเผ็ดมากก็คือคนไหนที่ทนพิษความความเผ็ดไม่ได้เนี่ยมันก็แสบปากแสบคอแล้วถ้าเกิดว่าสำลักลงไปในปอดเนี่ยคืนนี้เสร็จเลยอันนี้มีปัญหาแน่ๆนะครับ GLP-1 agonist รักษาเบาหวานได้อย่างไรอันนี้ถามเพื่ออะไรนะครับ
เหมือนกับถามว่าอินซูลินรักษาเบาหวานได้อย่างไรนะครับคือไอ้ของพวกนี้เนี่ยมันใช้ในการควบคุมน้ำตาลแค่นั้นแหละนะครับไม่ได้มีอะไรที่มันพิเศษพิสดารอะไรเลยนะครับเบาหวานเนี่ยวิธีในการรักษามันคือทำยังไงก็ได้ให้น้ำตาลในเลือดมันลดลงนะครับจะด้วยวิธีเหตุผลอะไรก็ได้เอาเข้าไปในเซลล์เราฉี่มันออกมาทำให้เซลล์ของเราเนี่ยมันดึงเอาอินดึงเอาน้ำตาลมาใช้ได้ง่ายขึ้นหรือทำให้เซลล์เราปล่อยอินซูลินมาได้มากขึ้นมันก็สักวิธีหนึ่งนี่แหละนะครับงั้นเราก็ไม่ต้องแปลกใจว่ามันทำอะไรได้นะ มีการติดนมมากๆกินวันหลายลิตรแล้วต้องทำให้ท้องอืดมีวิธีอย่างไรปัจจุบันมีอาการข้างเคียงถ่ายบ่อยแต่ไม่ออกกินข้าวไม่เป็นเฉพาะคือเนี่ยผมว่าคุณต้องเลิกการติดนมให้ได้เสียก่อนสิถูกไหมอ่าการใช้ชีวิตคุณก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรที่มันคือสมดุลอะไรที่มันคือเกินสมดุลไอ้ของเกินสมดุลนี่แหละที่มันทำให้เกิดเรื่องถ้าเกิดคุณใช้ชีวิตแบบเกินสมดุลแล้วหวังว่าจะเอาอะไรมาเติมให้มันหาย ดีเป็นปกติมันเป็นไปไม่ได้นะครับอะไรที่เกินสมดุลคุณต้องตัดมันออกถูกไหมอย่างน้อยก็ต้องลดปริมาณนมที่เรากินลงมาถ้าเกิดว่าเรากินแล้วมันท้องอืดอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องลดลงมาแล้วไปกินอย่างอื่นแทนก่อนแล้วก็การกินนมเนี่ยถ้าคุณกินเยอะๆแน่นอนมันได้แคลอรีจากไขมันเข้าไปมหาศาลเลยทีเดียวจะได้เข้าไปเท่าไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับดังนั้นมันก็ต้องค่อยๆลดลงมาถ้ากินหลายๆลิตรเนี่ยมันก็ไม่ดีแน่ๆนะครับก็ต้องลดลงมาเป็นธรรมดาลองเปลี่ยนเป็นน้ำเติมเข้ามานิดหน่อยนะครับนั่นแหละ น้ำมันหอมระเหยงานวิจัยอันนี้คือหาซื้อน้ำมันหอมระเหยงานวิจัยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับไม่จำเป็นต้องซื้อครับมันไม่ได้จำเป็นนะของพวกเนี้ยเวียนหัวหายใจไม่อิ่มเป็นตอนเช้ามา3วันเกิดจากอะไรอันนี้ตอบไม่ได้ครับต้องไปตรวจดูนะ คือช่องเนี้ยเราจะไม่ค่อยอยากจะตอบอะไรที่มันได้เหตุมาไม่ครบถ้าอาการมาไม่ครบมันไม่รู้จะแปลว่าอะไรนะเพราะเวียนหัวท้องอืดผะอืดผะอมมันก็ได้ทั้งหลายอย่างเช่นเราตั้งครรภ์อยู่ก็เป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับเรามีกรดไหลย้อนก็เป็นอย่างนั้นก็ได้หรือว่าคุณมีทั้งกรดไหลย้อนโรคกระเพาะหรือว่ามีทั้งโรคที่มันเกี่ยวข้องกับการเวียนหัวก็ได้โลหิตจางก็ทำให้เวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนได้ถ้ามันเป็นมากๆนะครับหรือคนที่มีความดันที่มันต่ำจาก การกินยาบางตัวก็เป็นแบบนั้นก็ได้หรือการกินยาบางตัวก็เป็นอย่างนั้นก็ได้หรือคนที่กินยาคุมก็มีอาการแบบนั้นได้เหมือนกันดังนั้นที่ถ้าข้อมูลมันไม่ครบเนี่ยเราก็ไม่รู้จะตอบอะไรดีเหมือนกันนะครับดังนั้นกรณีของคุณเนี่ยลองไปปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลเอาทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับคุณไปให้หมอเขาดูนะครับถึงจะบอกได้ว่าเป็นอะไรแอโรบิกก่อนนอนทุกคืนแต่ยังมีอาการนอนไม่ค่อยหลับควรแก้อย่างไรแอโรบิกเนี่ยไม่ควรทำก่อนนอนอยู่แล้วนะครับมันควรจะเป็นกิจกรรมที่มันเบาๆนะเพราะว่าถ้าอุณหภูมิร่างกายของเรามันสูงตอนก่อนนอนมันก็จะนอนไม่หลับนะครับ แล้วส่วนจะต้องทำยังไงให้นอนหลับไปฟังคลิปเรื่องการนอนหลับของผมครับสอนไว้ทุกวิธีแล้วต้องทำตามพวกนั้นนั่นแหละมันถึงจะดีขึ้นกินโซเดียมแต่ตัวไม่เคยบวมน้ำเกิดจากอะไรไม่มีเหตุผลครับบางคนก็บวมบางคนก็ไม่บวมแต่ว่าจะกินไปทำไมในเมื่อถ้ากินเยอะๆมันก็ได้มีปัญหาแน่นอนนะครับเราก็ต้องลดปริมาณลงมาดีกว่านวดแผนโบราณมาก็ดีตื่นมาระบมน่วมไปทั้งตัวเลยนั่นสิครับนวดมากเกินก็จะเป็นแบบนั้นได้มะเร็งเต้านมเข้าซาวนาได้นะครับ ขับมอเตอร์ไซค์แล้วเจอเขม่าจากรถเมล์ควันบุหรี่ไฟฟ้าอยากทราบว่ากั้นหายใจสามารถป้องกันควันฝุ่นพิษได้มากน้อยแค่ไหนครับมันก็ป้องกันได้เฉพาะตอนคุณกั้นนั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องนั่งรถไปเท่าไรชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วคุณจะกั้นได้ตลอดชั่วโมงเหรอนะมันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแม่เป็น diverticulitis นานมากแล้วตอนนี้82ตรวจลำไส้ด้วยการส่องกล้อง จริงๆมันไม่จำเป็นต้องตรวจนะครับเพราะว่าตรวจไปมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับไอ้ตัว diverticulum นะครับเราต้องมาเน้นที่การขับถ่ายให้มันเป็นปกติเสียมากกว่าไม่งั้นก็จะเป็นอีกได้นะครับยาคลายกล้ามเนื้อกินบ่อยๆได้ขนาดไหนครับถ้าสำหรับผมนะไม่เกิน2อาทิตย์ถ้าเกินหน้านั้นคุณต้องไปหาหมอแล้วครับอืมใช้เอไอช่วยประกอบในการวิเคราะห์ค่าสุขภาพส่ง lab ต่างๆผมไม่ได้ใช้ครับขี้เกียจนะครับ พยายามสมัครเป็นสมาชิกแล้วพยายามมันไม่สำเร็จไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะหนังหรือซีรีส์ตลกแนะนำเพื่อคลายเครียดอะไรหรือเปล่าไม่มีนะผมก็ไม่ค่อยได้ดูซีรีส์ตลกอะไรเสียด้วยสิเนาะเวลาไปว่ายน้ำเชื้อโรคมันเข้าทางก้นได้ไหมครับไม่ได้ครับสระว่ายน้ำไม่สะอาดก็ไม่มีปัญหาครับมันเข้าทางปากเสียมากกว่านะครับเข่าเสื่อมยืนทรงตัวลำบากออกกำลังกายควรออกแบบไหน
ถ้ายืนทรงลำบากเราไปว่ายน้ำอันนี้ช่วยได้เหมือนกันหรือว่าออกกำลังกายโดยการใช้แรงแขนแทนแรงขานะครับนั่นก็จะช่วยได้เหมือนกันถ้าไม่แน่ใจไปที่ยิมแล้วก็ให้เทรนเนอร์เขาดูว่าของคุณเนี่ยทำแบบไหนได้บ้างนะครับ ผมรู้จัก Spinocerebellar ataxia ไหมรู้จักครับเป็นโรคที่ไม่มียารักษาถูกครับได้แต่ประคองใช่ครับแม่เป็นมาร่วม20ปีโรคนี้ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นเจอโรคนี้อายุน้อยลงพอจะทราบไหมเกิดจากอะไรมันเป็นยีนผิดปกตินะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะชื่อยีน SCA ก็ชื่อตรงๆมานี่แหละ Spinocerebellar ataxia นะมันมีหลายประเภทเหมือนกันแต่ผมจำไม่ได้ว่ามีกี่ประเภทนะครับน่าจะเยอะอยู่แหละนะก็สามารถตรวจยีนได้นะครับแล้วก็ลองดูที่ว่า คุณมียีนตัวนี้อยู่หรือเปล่าถ้ามีก็มีโอกาสเป็นนะครับเส้นเลือดสมองตีบเป็นขาเป็นอัมพาตข้างเดียวกินยากายภาพมีสิทธิ์กลับมาเดิมปกติหรือเปล่ายากหน่อยนะครับแต่มันต้องฝึกยิ่งถ้าเกิดคุณฝึกมันก็มีโอกาสจะกลับมาใกล้เคียงปกติมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ฝึกเลยมันไม่มีโอกาสเลยอัมพาตเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นอัมพาตแค่ไหนถ้าแบบอัมพาตแบบเคลื่อนไหวไม่ได้เลยนะขาป้อแป้เลยโอกาสที่จะกลับมาเหมือนเดิมเนี่ย0นะครับแทบจะเป็น0เลยเหลือไว้ให้1%แล้วกันนะครับแต่ถ้ามันยังพอขยับได้บ้างอย่างเงี้ยมีโอกาสนะครับแล้วจะยิ่งต้องใช้มันเรื่อยๆเลยนะครับใช้เรื่อยๆแค่ไหนให้คุณลองคิดภาพเด็กแรกคลอดนะครับเวลาเด็กแรกคลอดเนี่ยเขาหัดเดินนะครับเขาก็จะเดินทั้งวันนะเดินแล้วล้มเขาก็จะเดินต่อเดินแล้วล้มเอาอีกนะครับไม่กลัวการล้มด้วยถ้าเกิดคุณเป็นเหมือนเด็กเนี่ยโอกาสที่คุณจะดีขึ้นได้นะครับจะเยอะมากปัญหามันอยู่ตรงนี้ ในคนที่อายุเยอะเวลาที่มีปัญหาอะไรขึ้นมาสักอย่างเนี่ยเขาจะไม่ค่อยยอมเดินเพราะเขากลัวต่างๆนานากลัวล้มบ้างขี้เกียจบ้างท้อแท้บ้างปวดตรงโน้นปวดตรงนี้บ้างนะครับแล้วก็บอกว่าไม่มีใครช่วยเขาเลยไปหาหมอหมอก็จ่ายแต่ยาเดิมๆคือท้อแท้คือสรุปเนี่ยนะคุณเนี่ยต้องเป็นคนที่ช่วยเหลือตัวเองไปให้คนอื่นช่วยเหลือคุณมันไม่ได้นะครับเออตอนเด็กที่เราหัดเดินเนี่ยมันมีคนมาหัดเดินแทนเรา ก็ไม่มีเนาะเด็กก็หัดของเขาเองดังนั้นคุณต้องพยายามใช้มันเรื่อยๆก็มีโอกาสจะดีขึ้นได้ครับน้องมาฝึกงานฝีมือดีก็ดีแล้วครับอืมถ้าผมมีลูกคงเก่งก็ไม่แน่หรอกครับเราก็ไปหวังมากก็ไม่ได้เนาะและอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่ผมก็ไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งนะคือคนที่มีลูกเพราะว่าหวังว่าจะให้ลูกมาดูแลตอนแก่ซึ่งมันไม่ถูกต้องมันเหมือนกับเป็นการที่เรา abuse หรือใช้ลูกอะผมว่าเฮ้ยเราโปรแกรมมาแล้วว่าลูกออกมาเนี่ยมันต้องมาช่วยเรานะเหมือนคนบางคนที่เอาลูกมาหากินนี่แหละนะครับที่เป็นข่าวเยอะๆนี่แหละนะเอาลูกมาหากินคือโปรแกรมไว้แล้วว่าลูกจะต้องเอามาทำอะไรสักอย่างนะคือการที่เราเอาลูกเพื่อหวังว่าเขาจะต้องมาสืบสานกิจการบ้านเราของเรา มาดูแลเราตอนแก่เนี่ยมันก็เป็นการที่เราใช้แรงงานเด็กตั้งแต่แรกมันก็ไม่ค่อยสมควรเท่าไรนะครับการมีลูกเนี่ยคือมันควรจะอยากมีเฉยๆอยากมีแล้วเราต้องทำให้เขาดีไม่ใช่ว่าอยากมีเพื่อให้เขามาดูแลเราอันนั้นผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับความคิดเหล่านี้นะครับมีน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานห้องแล็บเป็นทาลัสซีเมียแข็งแรงดีพบว่าบางวันน้องจะหน้าเหลืองตัวเหลืองมากแต่ไม่เพลียน้องบอกว่าถ้าอดนอนก็จะเหลืองอาการนี้เขาจะทำงานโดยไม่เป็นอันตรายหรือเปล่าก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรก็ต้องไปลองถามเขาว่ายังไงนะครับ คือเหลืองอะไรของเขาเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเหลืองนี่หมายความว่าอะไรมันคือซีดหรือเหลืองนะครับเพราะว่า2องอย่างนี้ไม่เหมือนกันนะเหลืองเนี่ยเรามองที่ตาเขาก็จะเห็นว่าไอ้ตาขาวมันเป็นสีเหลืองหรือเปล่าไอ้แบบเนี้ยคือดีซ่านนะครับแต่ว่าถ้าเหลืองที่ผิวเนี่ยมันหลายอย่างเลยก็อาจจะเป็นดีซ่านก็ได้นะหรือคุณอาจจะเป็นซีดก็ได้เพราะว่าคนไทยเนี่ยผิวมันสีเหลืองโดยธรรมชาติอยู่แล้วมันไม่ใช่สีขาวแล้วก็ไม่ใช่สีดำมันกลางๆพอผิวเนี่ยมันสีเหลืองเวลาที่เราซีดเนี่ยมันยิ่งเห็นชัดใหญ่เลยยิ่งเหลืองใหญ่เลยนะครับแต่พวกนี้ เราแยกง่ายเราดูที่ตาเขาว่าเฮ้ยตาขาวมันเหลืองหรือเปล่าถ้าตาขาวเหลืองอันเนี้ยสงสัยดีซ่านถ้าตาขาวไม่เหลืองอันเนี้ยอาจจะซีดนะครับส่วนซีดเนี่ยก็มีที่ต้องคิดอีกคือมันเกิดจากเม็ดเลือดแดงไม่พอหรือเกิดจากเลือดมันไปเลี้ยงตรงนั้นไม่ได้ในบางคนถ้านอนน้อยไม่ค่อยกินข้าวไม่ค่อยดื่มน้ำเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยทำไมเขาหน้าซีดปากซีดเนี่ยไอ้พวกเนี้ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าโลหิตจางนะ มันเป็นเพราะไอ้เส้นเลือดที่ไปตรงนั้นมันไม่ขยายตัวเลือดก็เลยไปตรงนั้นน้อยก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนั้นนะครับแต่คนที่เป็นทาลัสซีเมียแบบเต็มขั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะตัวไม่ค่อยสูงนะครับดั้งเขาจะแมบๆนะตรงกลางตรงเนี้ยมันจะเหมือนมีพื้นที่ว่างๆอันหนึ่งนะครับเนี่ยก็
คือเห็นแล้วรู้เลยว่าเป็นทาลัสซีเมียจากรูปหน้าแบบนั้นนะครับแล้วก็บางคนจะมีพุงป่องๆนิดหนึ่งเพราะว่าตับเขาโตม้ามเขาโตนะครับยกอะไรไม่ได้เลยถ้าไม่เคร่งครัดเรื่อง Ergonomic เปลี่ยนท่าทุก30สลับงานอื่น15นาทีก็ดีครับอมน้ำแข็งช่วยลดการง่วงนอนมาใช้แทนดื่มกาแฟตอนบ่ายเริ่มพอใช้ได้แล้วเนาะทานหลังอาหารแล้วลดกาเฟอีนลงของหวานไปในตัวทำได้2-3วันแล้วทำต่อนะครับมันค่อนข้างจะดี เม็ดทิมาโซต้องกินนานแค่ไหนจนกว่าหมอเขาจะบอกให้หยุดกินครับส่วนใหญ่ก็ต้องดูว่าของคุณมันตอบสนองดีแค่ไหนถ้าตอบสนองดีก็2 ปีแล้วก็ลองดูว่าสามารถลดหรือหยุดได้ไหมแต่ถ้าต่อมไทรอยด์คุณใหญ่เนี่ยก็ให้กูกินเม็ดทิมาโซไปมันก็ไม่ช่วยอะไรสุดท้ายก็ต้องไปกลืนแร่อยู่ดีหรือไม่ต้องผ่าตัดนะครับงั้นให้หมอเขาประเมินมันไม่ใช่แบบกินแป๊บเดียวแล้วหยุดได้นะเฮ้ยกินเนี่ยผลไทรอยด์เราก็ปกติแล้วนี่เราหยุดได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับไม่ได้อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นปีอะนะฮะ ขอบคุณพี่แอ๋วนะครับที่สนับสนุนมาเป็นคนแรกของวันนี้เลยนะครับที่สนับสนุนมานะอืมหลายวันก่อนอ่านข่าวมีนักโทษชายที่แคลิฟอร์เนียเป็นหญิงข้ามเพศแล้วไปข่มขืนนักโทษหญิงแล้วตอนนี้โดนย้ายกลับไปเรือนจำชายนี่ก็เป็นอย่างนี้แหละนะอย่างที่วันก่อนมีคนถามเรื่องห้องน้ำอย่างเงี้ยใช่ไหมควรจะให้เอ่อคนข้ามเพศเนี่ยใช้ห้องน้ำเพศไหนกันแน่สำหรับผมมองว่าควรจะต้องมีห้องน้ำพิเศษของเขาเองเลยเพราะว่าไม่ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุแบบอย่างนี้ขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ มีสะเก็ดเป็นตุ่มที่เต่งหูเป็นมาเดือนแล้วครับไปตรวจเลยครับกินโปรตีน powder เยอะแล้วตับจะแย่อันนี้เป็น myth นะครับไม่จริงนะไม่รู้ว่าไปได้ยินมาจากไหนเหมือนกันไม่น่าเกี่ยวอะไรกันเลยนะไวรัสตับอักเสบบีมียากินป้องกันไม่มีครับแต่มันมีวัคซีนป้องกันยานี่ใช้ไม่ได้ผลนะครับ Mammogram ทำทุกปีปีละ1ครั้งเพื่อตรวจสุขภาพอันตรายไม่อันตรายอะไรครับกิน plant based protein powder ดีกว่า isolate whey อย่างไรก็ไม่ได้ดีกว่าอย่างไรครับเหมือนกันนั่นแหละ ข้อเสียมันมากกว่าซวยซ้ำไปคือพวกโปรตีนที่เป็น plant based เนี่ยกรดอะมิโนที่จำเป็นมันจะน้อยกว่าแบบที่มันเป็นจากเนื้อนะครับจาก whey protein แล้วก็คือถ้าเป็น whey protein เนี่ยมันกินปริมาณน้อยกว่า plant based ได้แล้วมันก็ได้โปรตีนเท่ากันถ้าเป็น plant based คุณต้องกินเยอะกว่านะครับแต่เยอะกว่าแค่ไหนก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ยเรียกว่าโรคหายใจ hyperventilation กลุ่มจิตเวชน่าจะใช่อันนี้ก็มีเหตุผลเหมือนกันพาคนในครอบครัวไปโรงพยาบาลเจาะเลือดแล้วหมอให้โซเดียมมากินอันนี้ไม่ใช่แล้วโซเดียมไม่ได้เอาไว้รักษาโรค hyperventilation นะครับโซเดียมเอาไว้รักษาคนที่เป็นโซเดียมต่ำนะฮะแล้วต้องเป็นโซเดียมต่ำบางประเภทด้วยไม่ใช่ว่าเราให้โซเดียมในกรณีนี้ทุกกรณีนะเพราะว่าแบบนี้เวลาถ้าเกิดคุณมีโรคน้ำเกินในร่างกายเช่นเป็นโรคไต โรคหัวใจวายโรคตับเนี่ยบางครั้งถ้าเป็นรุนแรงเนี่ยจะมีโซเดียมต่ำในร่างกายได้เจาะมาได้129เนี่ยแต่ปกติดีคนแบบเนี้ยถ้าคุณเอาโซเดียมให้เขากินเพื่อหวังว่าโซเดียมมันจะกลับมาปกติหรือว่าคุณไปให้เขากินเค็มเพื่อให้โซเดียมมันกลับมาเป็นปกติมันจะยิ่งแย่ลงฟังไว้เลยนะมันจะแย่ลงมันไม่ได้ดีขึ้นส่วนคนที่มีภาวะผิดปกติอย่างอื่นเช่นมีการหลั่งฮอร์โมน antidiuretic hormone หรือ ADH มากจนเกินไปที่เราเรียกภาวะนี้ว่า SIADH เนี่ย Syndrome of Inappropriate ADH Secretion เนี่ยพวกเนี้ยการกินโซเดียมช่วยได้เออนะครับพวกนั้นต้องกินบางพวกไม่ต้องกินนะครับแล้วมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับ hyperventilation ด้วยนะครับการกินโซเดียมนะฮะปวดหัวมีเลือดกำเดาจมูกตันหายใจทางปากมีอันตรายมากหรือเปล่ามีขึ้นอยู่กับว่าปวดหัวมันเพราะว่าโรคอะไรกันแน่นะครับ นอนหายใจทางปากก็แน่นอนว่าการหายใจทางปากมันต้องแย่กว่าการหายใจทางจมูกแล้วมันก็ทำให้เกิดปัญหาต่างๆเช่นกลิ่นปากเจ็บคอคอติดเชื้อนอนกรนเสียงแหบพวกนี้เป็นต้นนะครับก็ต้องไปหาเหตุผลทานข้าวได้น้อยทานโปรตีนพืชแทนวันละ2แก้วโปรตีนประมาณ22กรัมจะได้ไหมครับได้ครับแช่ตัวน้ำเย็นมากๆช่วยเรื่องอะไรบ้างผมเคยทำคลิปไปแล้วครับลองไปฟังคลิปเรื่องพวกนั้นดูนะฮะผมทำเรื่องซาวนากับเรื่อง cryotherapy ไว้ในคลิปเดียวกันต้องไปหาดูนะครับ มีหินปูนเต้านมจะเป็นรอบ2มะเร็งนี่แปลว่าอะไรไม่เข้าใจมีหินปูนเต้านมจะเป็นรอบ2มะเร็งมันแปลว่าอะไรจะเป็นรอบ2มะเร็งอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ทราบเหมือนกันว่าแปลว่าอะไรนะครับแต่ว่า
ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ให้ฟังคำแนะนำของคุณหมอที่เขาทำ Mammogram ของเรานั่นแหละว่าจะต้องทำยังไงต่อถามเขาแล้วกันนะครับเวตมา3-4ปีเทรนเนอร์ช่วงแรกหลังจากนั้นก็เช็กฟอร์มอยู่เสมอตอนนี้ฝึก Deadlift เสร็จแล้วมีเจ็บท้องล่างช่วงเชิงกรานด้านขวานั่งแล้วปวดตึงเป็นไปได้ไหมครับอาจจะเป็นไส้เลื่อนเป็นไปได้ครับโดยเฉพาะพวกที่ชอบเบ่งนะบางคนเบ่งเกร็งแล้วแบบฮึบอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยเสร็จแน่ๆ อ้อแล้วคนที่อยู่ในยิมต่างๆนะครับเวลาที่จะเล่นอะไรเนี่ยไม่แนะนำให้เบ่งนะถึงแม้ว่ามันจะทำให้คุณเหมือนจะมีแรงยกอะไรมากขึ้นเนี่ยแต่เบ่งแล้วมันมีข้อเสียหลายอย่างนะครับอย่างแรกถ้าคุณเป็นไส้เลื่อนก็มีโอกาสเป็นมากขึ้นอย่างที่2ถ้าคุณมีต้อหินมันจะเป็นมากขึ้นอย่างที่3ถ้ามีอะไรสักอย่างที่เป็นแรงดันในสมองเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นทันทีแล้วบางคนก็อาจจะแย่ได้คนที่มีความดันโลหิตสูงก็จะเป็นมากขึ้นนะครับอย่าเบ่งและที่สำคัญคนที่แบบเฮ้ยอย่างเงี้ยน่าจะแก่ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นไง คือแทนที่จะไปออกแรงกล้ามเนื้อมันออกแรงที่หน้าเนาะหน้าย่นยุบยี่เลยนะคุณลองเห็นสิลองไปดูที่ยิมมันจะมีสักคนเนี่ยแหละยกแล้วก็ทำหน้ายู่ยี่บางคนออกเสียงดังๆหน่อยพวกเนี้ยลองดูสิแต่ละคนหน้าย่นๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ชอบหมา Bulldog แล้วก็อยากจะแปลงตัวเองเป็น Bulldog นะหน้าย่นๆนะครับหรือหน้าหมา Bulldog ถ้าตัวหมอพิษเป็นหมา Pitbull นะครับคือหมา Pitbull มันล่ำๆใช่ไหมแล้ว Bulldog หน้าย่นๆก็ให้ลองคิดว่าเขาถ้าอยากเป็นแบบนั้นตามสบายเลยครับจะเบ่งจะย่นจะอะไรก็ตามสบายนะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเป็นแบบนั้นนะดูข่าวสัตว์เลี้ยงถูกไฟคลอกไหมครับดูเลยครับน่าสงสารแต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้นะ อืเส้นเลือดในสมองแตกจะได้ยินเสียงเส้นเลือดแตกในหัวจริงหรือเปล่าครับไม่จริงครับมาตอนดื่มน้ำพอดีเลยดีนะครับน้องที่ทำงานคนนั้นผิวเหลืองเหมือนทาขมิ้นเขาอาจจะทาขมิ้นมาก็ได้นะครับต้องลองไปสังเกตที่ตาขาวเขาดูนะครับว่าเป็นยังไงคำว่า Pleth ในจอมอนิเตอร์ของหมอมันคือการวัดอะไรอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมไม่เคยใช้คำนี้มาก่อนนะครับดังนั้นต้องไปถามคุณหมอเขาว่ามันคืออะไรนะครับการออกกำลังกายแบบไหนที่ช่วยกระตุ้นภูมิต้านทุกแบบนะครับโดยเฉพาะการทำแอโรบิกเอกเซอร์ไซส์นะครับ ได้แค่นั้นเลยแล้วก็ต้องนอนพักให้เพียงพอด้วยคนไหนที่มันสักแต่จะออกกำลังกายอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้พักให้เพียงพอแทนที่ NK Cell มันจะขึ้น NK Cell มันจะลงด้วยซ้ำไปนะครับกลูโคซามีนต้องมีวันเว้นระยะทานไหมไม่มีครับกินต่อเนื่องก็ได้แต่ว่าต้องแน่ใจว่าคุณไม่ได้เป็นต้อหินนะไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาแน่นะครับจอประสาทตาเสื่อมมีวิธีดูแลรักษาอย่างไรบ้างจอประสาทตาเสื่อมเราจะรักษาโรคที่ทำให้มันเป็นเสื่อมมากขึ้นเช่นความดันโลหิตสูงไขมันเบาหวานต้องคุมให้ได้100%เต็มไม่ฉะนั้นไม่มีทางที่มันจะหยุดอาการไว้ได้มันจะเป็นไปเรื่อยๆนะครับและปัญหาคือมันยังไม่มียาที่จะไปทำให้อาการจอประสาทตาเสื่อมมันกลับมาเหมือนเดิมนะครับดังนั้นเราทำได้แค่ป้องกันไม่ให้มันเป็นมากกว่าเดิมนะครับการป้องกันก็คือต้องแก้ที่สาเหตุของเราก็มีไอ้พวกเนี้ยนะ ความดันเบาหวานไขมันถ้าคนไหนมีโรคอ้วนด้วยก็ต้องแก้ไขโรคอ้วนต้องให้มันผอมลงมาเหมือนปกติให้เร็วที่สุดนะครับหมอจิตเวชรู้ได้ไงว่าคนที่รักษาอยู่ในโรงพยาบาลมีอาการอยู่ทั้งๆที่เขาโกหกว่าไม่มีอาการแหมคุณเคยเจอคนที่เขาจับโกหกเก่งๆเปล่ามันเห็นไต่มาหมดแล้วอะนะครับอืมเหมือนอย่างบางคนเนี่ยมาคุยว่าเฮ้ยกินยาสม่ำเสมอเลยแต่ดูหน้าตาโง่เห้งแล้วก็ดูทุกอย่างเราก็รู้ว่าไอ้นี่มึงหลอกเราแน่ๆเลยนะครับ ผมก็มีเนี่ยเพิ่งเคสคนไข้มานอนแล้วก็บอกโอ้เนี่ยกินยาสม่ำเสมอครบทุกเวลานะไม่ได้เคยขาดอะไรเลยแต่ว่านี่หน้าตาแบบอย่างเงี้ยสงสัยชัดๆเลยว่าเป็นacute rejection ปอดมันโดนการต่อต้านแล้วมันเป็นสาเหตุหลักที่คนเนี้ยไม่เป็นที่คนเนี้ยเขาเป็นก็คือเขากินยาไม่สม่ำเสมอเรารู้เลยเราตรวจระดับยาเราก็เห็นแล้วไอ้นี่แหมมองหน้าก็รู้แล้วว่าเขาเป็นยังไงดังนั้นมีเหรอหมอจิตเวชเขาจะไม่รู้นะครับ นี่เขาเจอเคสอย่างงี้อยู่ทุกวันโดนหลอกอยู่ทุกวันเขาก็ต้องรู้บางคนแบบแอบอมยาไว้ในปากแล้วไปบ้วนทีหลังเราก็ดักได้อยู่ดีนะครับริมฝีปากดำมากไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าไม่ทาลิปแก้ยังไงวันนี้มาทันอืมบางทีอาจจะเป็นการโดนแดดก็ได้นะครับต้องลองไปปรึกษาคุณหมอผิวหนังเขาดูเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้ทาครีมกันแดดที่ปากมันจะมีแบบชนิดลิปมันที่มันมีตัวกันแดดใช่ไหมถ้าแดดมันลงเนี่ยริมฝีปากที่มันโดนแดดมันก็จะดำ นะครับก็ต้องลองไปปรึกษาคุณหมอผิวหนังดูว่าใช่อย่างนี้จริงๆหรือเปล่าหรือมีอย่างอื่นนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้เก่งขนาดที่จะบอกได้ว่าริมฝีปากดำมันเกิดจากอันนี้จริงหรือเปล่า
Whey Protein ตัวไหนแนะนำก็ไม่ได้มีตัวไหนแนะนำเป็นพิเศษอะผมแนะนำว่าให้หาตัวที่ราคาถูกที่สุดอะนะครับสำหรับผมมันคือ Gold Standard Whey Protein ที่เมืองไทยก็มีของผมมันถูกที่สุดเลยเพราะว่าผมใช้สมาชิกของเอ่อ Costco คล้ายๆแม็คโครบ้านเรานั่นแหละนะครับแล้วที่นั่นมันมีขายอันเนี้ยแล้วเมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นอะปริมาณมันมากสุดแล้วราคาต่อหน่วยมันก็ถูกสุดก็เอาอันนี้แหละง่ายดีนะครับไม่ต้องคิดเยอะ ออกกำลังกายทาน Ostarine สัก3 เดือนจะมีผลข้างเคียงไหมถ้าคุณกินไม่เยอะก็มักจะไม่มีผลข้างเคียงแต่ว่ามีได้นะมีอะไรนั้นลองไปฟังคลิปเรื่อง SARM ผมพูดไว้หมดแล้วนะครับถ้ารับผลข้างเคียงมันได้ก็กินนะครับทั่วไปแล้วผมจะบอกเลยว่าถ้าคุณกิน SARM เนี่ยมันมีผลข้างเคียงแน่นอนจะมีมากมีน้อยมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่งั้นบางคนไปฟังเทรนเนอร์มาบอกเฮ้ยกินเข้าไปไม่เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมันก็เกิดได้ใช่ไหมครับแต่ Ostarine เนี่ยมันเป็นตัวที่อ่อนค่อนข้างอ่อนดังนั้นถ้าเกิดคุณกินน้อยเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไรนะครับเช่นแบบ15มิลลิกรัมอย่างเงี้ยต่อวันยังพอได้อยู่นะแต่ถ้าคุณกินแบบเฮ้ยขอเบิลนะ30 40 45อย่างเงี้ยเดี๋ยวได้เสร็จแน่นอนออกกำลังกายแล้วผื่นขึ้นที่ขาเหมือนเป็นลมพิษเป็นเพราะเหงื่อแล้วอับใน legging ใช่ครับออกกำลังกายมานานแล้วเพิ่งเคยเป็นยังสงสัยมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าก็ลองไปดูซิว่า legging ของเราเนี่ยมันคันหรือเปล่ามันใส่แล้วคันหรือว่าเราซักมันแล้วเราล้างด้วยน้ำหลายๆรอบหรือเปล่านะครับถ้าซักด้วยน้ำหลายๆรอบแล้วมันยังเป็นเนี่ยอาจจะต้องลองลองออกกำลังกายแบบไม่ใส่ legging ดูซิว่ามันต่างกันไหมถ้าเป็นทั้ง2แบบเลยก็อาจจะเป็นเรื่องของเหงื่อแต่ถ้าเกิดมันเป็นเฉพาะตอน legging นั่นก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่มันมีอะไรมารัดทำให้มันมีปัญหาอย่างนั้นขึ้นมานะครับ กดสมทบทุนผมทำยังไงบ้างเอ่อในช่องแชตมันจะมีรูปสี่เหลี่ยมที่มีเครื่องหมายดอลลาร์ก็กดตรงนั้นก็ได้ครับถามเรื่องโครงสร้างต่อจากเมื่อวานเข้าใจมากขึ้นแล้วความหนาของหัวใจล่างหนา21มิลมีอาการชาร์ปเพนอยู่บ่อยครั้งที่ซี่โครงด้านซ้ายอยู่บ้างมีครั้งหนึ่งหายใจเข้าไม่ได้เลย21มิลนี่ก็คือค่อนข้างหนานะโดยปกติเนี่ยเราจะให้หนาไม่เกิน10มิลนะครับผนังหัวใจอะหนาไม่เกิน10มิลถ้า21มิลก็เริ่มเทิ่มก็2เซนนิดๆนะครับ นี่แหละ แล้วพวกนี้จะมีอันหนึ่งจะเรียกว่าSAM หรือ Systolic Anterior Motion ของตัว valve นะครับอืมเอ่อไม่รู้จะอธิบายยังไงดีมันต้องไปให้ดูรูปเนาะถ้าถ้าเป็น HOCM ก็แนะนำว่าลองไปดูนิดหน่อยแล้วกัน บางวันรู้สึกมีแรงบางวันไม่มีแรงเกิดจากอะไรก็ขึ้นอยู่กับวันนั้นคุณสภาพจิตใจเป็นยังไงนอนหลับพักผ่อนเพียงพอไหมมีความเครียดหรือเปล่ากินอาหารเพียงพอหรือเปล่าน้ำทานได้หรือเปล่ามีโรคประจำตัวแล้วป่วยวันนั้นหรือเปล่านะครับก็เป็นทำให้เป็นแบบนั้นได้อาการเริ่มแรกเป็นต้อกระจกสังเกตอย่างไรมันสังเกตไม่ได้ครับจะเห็นแค่ว่ามันมองแล้วมันพร่าๆมัวๆบางคนเวลากลางคืนก็จะเห็นแบบมองภาพไม่ค่อยชัดอย่างเงี้ยต้องไปตรวจแล้ว ตรวจ Sleep Test ที่โรงพยาบาลมีอะไรที่ต้องระวังไหมไม่มีครับถ้าเกิดมันก็มีเหมือนกันนะถ้าเกิดคุณเป็นคนกลัวผีอย่างเงี้ยหรือกลัวการนอนแปลกที่คุณก็ต้องเอาพระไปด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่ศาสนาพุทธคุณก็เอาศาสนาของคุณที่คุณมีอะไรก็ได้นะครับเอาไปด้วยแล้วกันแล้วบางคนนอนโรงพยาบาลนอนไม่หลับก็แนะนำว่าให้เอาชุดนอนของตัวเองไปเอาของที่คุณปกติใช้นอนอะเช่นถ้าคุณต้องมีตุ๊กตาที่เอาไปวางหัวนอนแล้วเอาไปลูบเล่นอย่างเงี้ยคุณก็เอาไปด้วยเพราะว่ามันจะทำให้คุณอุ่นใจแล้วก็นอนหลับได้นะครับ ดื่มน้ำอะไรดื่มน้ำชาเขียวครับโรคกระเพาะรักษานานไหมครับนานครับเพราะว่าโรคกระเพาะส่วนใหญ่มันต้องกินยาฆ่าเชื้อถ้ามันเป็นโรคกระเพาะจริงๆนะแล้วก็ที่สำคัญคือมันต้องปรับพฤติกรรมแล้วพฤติกรรมเนี่ยเป็นของที่ปรับยากหลายๆคนเดี๋ยวทำแล้วก็ลืมแล้วพอมันลืมแล้วมันก็เป็นใหม่มันก็เลยทำให้มันไม่หายสักทีนี่แหละครับ63คนว่ายน้ำสักกี่นาทีถ้าเป็นผมจะเริ่มจากถ้าไม่เคยว่ายน้ำมาก่อนเลยก็เริ่มสักประมาณ20นาทีครึ่งชั่วโมงก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าว่ายมาแล้วก็จะนานกว่านั้นก็ได้ นอนดึกมา2วันแล้ววันละ3-4ชั่วโมงก็พักผ่อนด้วยนะครับน้ำมูกสีเขียวควรกินยาฆ่าเชื้อไหมยังไม่ควรครับปกติเราไม่ได้ดูแค่เฮ้ยน้ำมูกสีเขียวต้องกินยาไม่ใช่นะบางทีแค่สั่งน้ำมูกออกมาให้หมดน่ะมันก็หายแล้วนะครับเคยเจอหมอแปลกๆไหมเจอครับคนอ้วนมีข้อดีบ้างไหมมันก็น่าจะมีนะครับแต่มีอะไรนั้นให้คุณคิดเอาเองแล้วกันอืม
Plethysmograph ไหมที่เขาถามในมอนิเตอร์ก็อาจจะใช่ก็ได้นะครับคิดยังไงกับการฝึก Pilates ที่กำลังเป็น trend อยู่ตอนนี้ก็ถ้าเราชอบ Pilates ก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งผมว่ามันก็ดีนะคือเราควรจะออกกำลังกายอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเราสามารถทำได้ก็ Pilates ก็เป็นหนึ่งในทางออกนะครับก็เราอาจจะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันมีการยืดเหยียดได้ flexibility ได้ดีขึ้นแล้วก็ถ้าเราปรับให้มันหนักๆก็เป็นการใช้กำลังกล้ามเนื้อก็อาจจะคาร์ดีโอได้ส่วนหนึ่งนะครับ และที่สำคัญก็คือผู้หญิงเอาไว้ถ่ายรูปสวยนะครับไม่ดียังไงนะคนเขาก็ชอบถ่ายรูปตัวเองตอนทำ Pilates ยิ่งท่ายากๆได้นะโอ้โฮถ่ายกันใหญ่แล้วก็เอามาลงนะครับอืมก็ดีนะครับทำให้พวกเราได้ดูตื่นมาบางวันได้ยินเสียงแต๊กเบาๆเหมือนไม้บรรทัดเคาะโต๊ะจากหัวในด้านซ้ายมันคืออะไรอันนี้ตอบไม่ได้เลยครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรต้องไปตรวจดูนะครับ โปรไบโอติกกับคนเป็นโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนควรกินหรือควรพักให้หายดีก่อนกินได้ครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดกินแล้วปวดท้องอันนี้ก็ไม่ต้องกินนะครับออกกำลังกายจำเป็นต้องใส่กางเกงแบบออกเป็นแบบนี้ออกกำลังกายจำเป็นต้องสวมฮะคืออะไรนี่ไม่เข้าใจเลยคุณ Chubby Gorky ออกกำลังกายจำเป็นต้องใส่กางเกงแนบเนื้อออกกำลังกายจำเป็นต้องใส่กวงเกงแนบเนื้อกับเสื้อดรอปไหมใส่กางขากว้างเสื้อยืดธรรมดาแบบไหนดีกว่าโอ้ค่อยๆพิมพ์ก็ได้ครับดูแล้วน่าจะเป็นคนงงๆอยู่พอดีเนาะใส่อะไรก็ได้ครับให้มันพอแล้วกันอย่างผมเนี่ยเสื้อยืดบางทีก็เป็นกางเกงขายาวบางทีก็เป็นกางเกงขาสั้นธรรมดาเลยไม่ได้มีอะไรพิเศษพิสดารเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงแล้วล่ะก็มันอาจจะต้องพร็อปจัดเต็มนิดหนึ่งไม่งั้นคุณจะถ่ายรูปไม่สวยนะครับถ้าคุณเป็นแบบเอาแบบผมเนี่ยเสื้อยืดกางเกงยีนส์หรือเสื้อยืดกางเกงขาสั้นแล้วไปออกกำลังกายคุณก็ถ่ายรูปออกมาได้เหมือนเด็กกะโปโลอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคุณอาจจะแบบเฮ้ยมันไม่เห็นสวยอะไรขึ้น Instagram ไม่ได้ครับดังนั้นคุณก็ต้องใส่ให้จัดเต็มหน่อยนะครับจำเป็นถ้าเกิดว่าคุณต้องการสวยแต่ถ้าเกิดคุณแบบเฮ้ยยังไงก็ได้เนี่ยอะไรก็เหมือนกันนะครับโอเมกา3จากพืชจะด้อยกว่าทานจากเนื้อสัตว์มากน้อยแค่ไหน เอ่อผมว่าด้อยกว่าพอสมควรเลยนะ เพราะว่างานวิจัยส่วนใหญ่เนี่ยมันทำมาจากโอเมกา3ที่มาจากสัตว์ EPA DHA 2ตัวเนี้ยเป็นหลัก แต่ถ้าเป็นจากพืชคือ ALA คือมันก็ได้เหมือนกันแหละแต่มันได้ไม่ดีเท่าสัตว์แล้วมันห่างกันแค่ไหนเนี่ยคือไม่รู้เหมือนกันไม่มีคนเคยเปรียบเทียบว่าเป็นเปอร์เซ็นต์แค่ไหนยังไงนะครับผมไม่เคยทำ CT-MRI ตัวเองครับ ปวดหลังล่างชาลามไปที่ขาแต่ยังใช้ชีวิตปกตินอนหลับได้ตีกอล์ฟได้ไปหาหมอกระดูกเขาบอกให้ผ่าตัดเลยฟังดูน่ากลัวแบบนี้ควรไปปรึกษาศาสตร์ไหนเพิ่มเติมได้บ้างยังไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาศาสตร์ไหนเพิ่มเติมนะครับให้ถามหมอเขาก่อนว่าทำไมเขาถึงบอกให้เราผ่านะครับมันต้องมีเหตุผลเช่นมันกดกระดูกมากจนเกินไปกดเยอะๆเลยแล้วถ้ามันกดเยอะอันนี้มันไม่หายแน่ๆหรือการที่เราบอกว่าอาการของเรามันเป็นเสียจนกระทั่งเราเดินไม่ได้ นะครับขามันอ่อนแรงไปอย่างงี้ต้องรีบผ่าไม่ผ่านี้ไม่ได้นะครับหรือว่าเรามีการกลั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้อันนี้ก็ต้องรีบผ่าเหมือนกันนะครับดังนั้นถามหมอเขาก่อนนะครับว่าทำไมเขาให้ผ่าถ้ามันไม่ชัดไม่เจนหรือแบบก็ผ่าไปเถอะมันจะได้หายหรืออย่างเงี้ยถ้าเหตุผลไม่ชัวร์นะก็แปลว่าไม่ต้องผ่านะครับสงสัยลองไปปรึกษาหมออีกท่านหนึ่งดูแต่แนะนำบางทีเนี่ยการไปปรึกษาหมอในเอกชนเขาก็จะเชียร์ให้คุณผ่านั่นแหละเพราะว่ามันได้เงินคุณลองไปปรึกษาหมอทางรัฐบาลสิ เขาจะเชียร์ให้คุณยิ่งไม่ผ่าเพราะว่างานเขาเยอะอยู่แล้วเขาส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยทำยกเว้นว่ามันหนักจริงๆเขาถึงจะให้ทำนะครับดังนั้นลองปรึกษา2หมอดูนะครับว่าเขาเห็นยังไงบ้างนะครับนี่แหละหมอจบจากแต่ละที่ความเก่งในการวินิจฉัยต่างกันมากไหมครับต่างกันมากเสียเวลารักษาคนไข้ไม่เก่งนี่แย่เลยครับใช่ครับแย่ครับยิ่งถ้าเกิดจำนวนคนไข้เยอะขนาดเนี้ยเหมือนที่เมืองไทยอะไม่มีทางที่หมอทุกคนจะละเอียดได้ถูกไหม ถ้างานเราล้นมือแล้วมันต้องทำให้เสร็จเนี่ยมันก็ต้องลดความละเอียดลงแล้วพอลดความละเอียดลงก็ขึ้นอยู่คุณเก่งไม่เก่งถ้าคุณเก่งมากโอเคนิดเดียวคุณก็สามารถวินิจฉัยจัดการได้ทุกอย่างแล้วโอเคก็โชคดีไปแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ต้องการเวลามากกว่านั้นในการวิจัยวิเคราะห์อาแล้วมันมีเคสเยอะๆอย่างงั้นมันก็จะออกมาด้วยสิ่งที่ทำก็จะเหมือนเดิมปวดเมื่อยกล้ามเนื้อใช่ไหมเอายาไปกินนะเป็นไข้ใช่ไหมเอายาไปกินแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ เออบางคนไปหามาก็กี่หมอก็เหมือนเดิมเนี่ยเอายาไปกินเอายาไปกินยาคลายเครียดนอนไม่หลับเอายาคลายเครียดไปกินวิตามินบีไปกินฉีดน้ำเกลือเข้าไปหน่อยไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุเพราะมันไม่มีเวลาไงครับนะ
ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะแก้ปัญหาตรงเนี้ยคุณต้องไปบอกนู่นทางรัฐบาลโน่นบอกว่าเฮ้ยเราต้องลดภาระของหมอนะครับถ้าไม่ลดภาระของหมอโดยการลดจำนวนคนไข้เพิ่มความรู้ที่มันถูกต้องให้กับคนไข้นะแล้วก็ให้สวัสดิการแก่หมอที่อยู่ในหน่วยงานรัฐบาลให้มันดีกว่านี้นะมันจะเป็นแบบเนี้ยแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ก่อนผมเกิดอีกนะครับ คือยุ่งหลังๆนะครับหมอเขาทำงานไม่ไหวเขาก็ไม่มีความจำเป็นต้องอยู่สิก็ลาออกไปเลยไปทำเอกชนดีกว่านะเพราะว่าถ้าอยู่รัฐบาลบางทีเขาแบบงานหนักเงินน้อยชีวิตส่วนตัวไม่มีแล้วแถมบางทีไม่ใช่แค่เงินน้อยเฉยๆเงินตกเบิกไม่ถึงเขาอะเช่นแบบ3เดือนแล้วยังไม่ได้เงินเดือนไอ้งี้มีด้วยเหรอถ้าเป็นผมก็ลาออกแล้วอะถ้า3เดือนคือแค่เดือนเดียวผมไม่ได้เงินเดือนผมก็ออกแล้วนะครับเรื่องอะไรเราต้องอยู่ด้วยอยู่เพื่ออะไรนะถ้าบอกว่าเฮ้ยต้องอยู่เพื่อช่วยโรงพยาบาล เพื่อประชาชนเพื่ออะไรเงี้ยไร้สาระผมออกแน่นอนนะครับคุณอยากช่วยคุณช่วยไปคนเดียวเลยนะครับเอาพวกผู้บริหารลงมาตรวจเสียเองดีกว่าดังนั้นถ้าเกิดว่ายังแก้ปัญหาพวกนี้ไม่ได้เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องสมองไหลอยู่เรื่อยๆสมองไหลงานภาระของหมอที่ยังอยู่ในระบบก็จะหนักขึ้นพอมันหนักขึ้นก็จะตรวจคนไข้ได้ไม่ค่อยดีพอตรวจคนไข้ได้ไม่ดีคนไข้จะป่วยหนักขึ้นและป่วยหนักขึ้นก็จะเกิดการฟ้องร้องการบ่นการหาโน่นหานี่สุดท้ายก็จะมีคนไข้ที่มันเสียชีวิตขึ้นมาแล้วเสียชีวิตทั้งๆที่พอเราดูย้อนกลับไปเฮ้ย ทำไมเราไม่ทำอย่างนั้นเราไม่ทำอย่างนี้สังคมใน social ก็จะตั้งคำถามเฮ้ยหมอห่วยหรือเปล่าหมอไม่รู้หรือเปล่านะครับหมอรักษาไม่ดีหรือเปล่าเดี๋ยวต้นเหตุของทั้งหมดเนี่ยมันคือการที่พวกคุณนี่แหละเอางานไปโหลดหมอเหมือนถ้าเกิดว่าคุณเป็นพนักงานออฟฟิศแล้วผมไม่ให้คุณสักวันเงี้ยคุณทำงานใช่ไหมมา8โมงได้แต่2ทุ่มคุณยังไม่ต้องกลับนะคุณอยู่มาถึงกลางคืนเลยไม่ใช่8โมงเลิก4โมง9โมงเลิก4โมงผมไม่ให้คุณเลิกนะผมให้คุณทำงานไปเรื่อยๆนั่นแหละงานหมดเมื่อไรก็เมื่อนั้นหมดแล้วผมก็เอามาให้คุณอีกแล้วคุณทำอย่างเงี้ยทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้พักถ้าอยู่นอกเวลาเช่นแบบเฮ้ยวันนี้ทำงานถึง4โมงไม่ได้คุณต้องทำงานถึง5ทุ่มหรือถึงเช้าไปเลยแล้ววันต่อไปก็ทำงานเหมือนเดิมโดยที่คุณห้ามกลับไปนอนพักคุณจะเกิดอะไรขึ้นล่ะคุณเบิร์นเอาต์แน่นอนนะครับเบิร์นเอาต์งานก็จะผลงานก็แย่ลงถูกไหมครับถ้ามันเป็นอย่างงี้อยู่เรื่อยๆ แน่นอนว่าก็จะเกิดปัญหาแล้วคุณก็จะตั้งคำถามเหมือนผมนี่แหละทำไมพนักงานออฟฟิศเนี่ยจบมาจากแต่ละที่มันเก่งไม่เท่ากันถ้าเราไปเจอพนักงานออฟฟิศที่มันไม่เก่งก็แย่เลยสินี่ใช่ไหมครับแต่คนเขาไม่คิดกันอย่างงี้เขาคิดว่าหมอนี่มันจะต้องรู้ทุกอย่างต้องเป๊ะต้องเก่งอะมันซึ่งมันไม่ใช่เป็นหมอก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับเราก็มีผิดพลาดเหมือนกันนะผมก็ยังเคยผิดพลาดปัจจุบันก็ยังมีผิดพลาดอยู่เลยไม่ใช่แปลว่าผมมาขนาดนี้แล้วไม่ผิดพลาดนะ ดังนั้นเวลาที่มันมีปัญหาขึ้นมาแต่ละอย่างผมจะไม่ใช่อยู่ๆแบบด่ากราดว่าเฮ้ยอะไรเงี้ยเราต้องมาดูให้ดีเพราะว่าถ้าเราเองไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นน่ะบางทีเราเองก็จะแย่เหมือนกันนะครับอืมคนอายุมากต้องทานอะไรเป็นพิเศษไหมไม่มีครับต้องทานอาหารให้มันพอสมควรแล้วก็สมดุลแค่นั้นเองก้าวหูพรุนกลับมาเหมือนเดิมได้หรือเปล่าต้องถามหมอหูเขาจะบอกว่าของเรามันเป็นแค่ไหนไปลองช้ำให้หายสักทีไปรักษาสิครับนะ แล้วผมเคยบอกวิธีไปแล้วหลายครั้งว่าจะต้องทำยังไงในการแก้ไขจำได้หรือเปล่ากันเนี่ยเนาะคือต้องเอาขวดมาใส่น้ำเย็นให้มันเย็นจัดเอาไปแช่ตู้ช่องฟรีซเลยแล้วก็เอามาแล้วก็เท้าข้างนั้นน่ะเหยียบแล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมาทำบ่อยๆมันจะดีขึ้นนะครับอืมตรวจสายตาแล้วสายตาไม่ได้เปลี่ยนไปเลยก็ดีแล้วครับพฤติกรรมการกินสารในอาหารผักผลไม้ช่วยเรื่องที่กล่าวมาก็อาจจะนะครับ กิน Nystatin ก่อนนอนกินไม่เป็นเวลาบางวัน4ทุ่มบางวันตี1ไม่มีปัญหาอะไรครับนั่งทานกับคอมทั้งวันมีส่วนทำร้ายจอประสาทตาได้ไหมก็ถ้าเราจ้องมันอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็มีส่วนได้นะครับลูกช้างไม่มีชุดออกกำลังกายแบบแฟชั่นก็ดีแล้วครับก็สวัสดีด้วยครับพี่นพพัฒน์คือยังอยู่ที่โรงพยาบาลก็ขอให้สนุกนะครับดึกแล้วความเห็นผมมีหมอ Gen Z หรือนสพทำคอนเทนต์ตลกฮาๆใน Social พวก TikTok มองว่ายังไงเป็นยังไงบ้างจำเป็นที่หมอสมัยนี้ต้องมีภาพลักษณ์คนดีเคร่งขรึมแบบหมอในละครไม่มีเลยครับเพราะว่าหมอเนี่ยควรจะเป็นคนที่แสดงอาการอะไรออกมาก็ได้เลยนะครับถ้าอยู่ในช่องทางของตัวเองไม่ใช่ในโรงพยาบาลคุณจะทำอะไรทำไปเลยนะครับผมไม่ว่าอะไรแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเต้น TikTok อยู่หน้าห้องคนไข้เนี่ยผมว่ามันบ้าแล้วอย่างงี้ต้องโดนเสียหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยตอนนี้คุณไม่ได้อยู่เวรอะแล้วคุณไปเต้นอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งในที่ของคุณอย่างเงี้ยก็ตามสบาย นะครับจะแต่งตัวไงตามสบายเลยนะเราไม่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ควรห้ามนะครับอย่างสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นอาจารย์เก่าๆเขาจะเคร่งขนาดว่าถ้าผมเดินกิน
ขนมปังมาอันหนึ่งเนี่ยโดนด่าแน่นอนเดินถือน้ำดูดมาอย่างเงี้ยไม่ได้เขาห้ามทำนะครับซึ่งก็สมัยถ้าเป็นผมก็เฉยๆอยากทำก็ทำไปมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นไม่ได้ทำให้ผมเสียภาพลักษณ์แต่อย่างใดเนาะแต่ถ้าเกิดว่าผมไปเต้นอยู่หน้าห้องคนไข้อย่างเงี้ยเต้น TikTok แล้วเอาแบบมาตั้งถ่ายนี่ก็เพี้ยนแล้วนะเราก็ไม่ควรทำหมอต้องไปตรวจสุขภาพประจำปีไหมตรวจครับทำไมหนีไปอเมริกาไม่ได้หนีครับมาเฉยๆนะจะหนียังไงอะมาตรงๆนะครับเหมือนทำไมคุณถ้าผมบอกว่าทำไมคุณต้องหนีกลับบ้านหนีใครหนีอะไรยังไงกลับบ้านคุณจะกลับเฉยๆไม่ได้เหรอใช่ไหมระบบสาธารณสุขพูดไปแล้วครับเงินค่าตอบแทนรายเดือนแต่ไม่เคยได้ตรงเวลาสักเดือนเนี่ยปัญหาเลยนะครับ ตอนนี้เป็นต่อมทอนซิลอักเสบโตข้างเดียวแต่ไม่มีไข้ไม่ไอไม่เจ็บคอเอ๊ะถ้าไม่มีไข้ไม่ไอไม่เจ็บคอแล้วมันโตข้างเดียวอันนี้อันตรายนะต้องไปดูด้วยเพราะว่าเวลาที่เราเป็นมะเร็งทอนซิลเนี่ยมันจะไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไรทั้งสิ้นส่วนมากนะแต่ก็มีส่วนน้อยที่มันเจ็บนั่นแหละดังนั้นถ้าคุณไม่มีไข้ไม่มีอะไรแล้วอยู่ๆทอนซิลมันโตมาข้างหนึ่งคุณต้องไปตรวจนะจะปล่อยไว้ไม่ได้นะครับเปล่งแสงแสงอะไรดีแสงนี่เหรอ จริงๆแสงนี้ก็ชอบนะมันดูลึกลับดีส่วนนี้ก็ลูกโป่งใช่ไหมถ้าจะลองสูบบุหรี่1มวนจะเป็นอันตรายแค่ไหนครับถ้าคุณลองไปแล้วคือคุณจะไปลองทำไมอะเหมือนกับว่าคุณไปหาสิ่งที่มันมีปัญหาต่อร่างกายมาใช้อะถ้าผมแนะนำก็อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากสูบ1มวนก็เป็นสิทธิของคุณเนาะ อาจจะไม่อันตรายอะไรก็ได้หรืออาจจะอันตรายขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะว่าคนที่ไม่เคยสูบบุหรี่มาก่อนแล้วไปสูบบุหรี่มันจะมีโรคหนึ่งชื่อว่า acute eosinophilic pneumonia นะครับถ้ามันเป็นขึ้นมาอาจจะแย่ได้อาจจะต้องถึงขั้นใส่ท่อช่วยหายใจอะไรพวกนี้เลยก็ได้มันเคยมีคนเป็นมาแล้วนะครับส่วนใหญ่เป็นคนที่ไม่เคยสูบแล้วมาสูบใหม่ๆครั้งแรกพ่อทานน้ำมันมะกอก1ฝาทุกวันบอกว่าดีสุขภาพท่านเข้าใจถูกหรือม่องหรือเปล่าถ้าทานแค่ฝาเดียวก็ไม่มีปัญหาก็ดีครับออกกำลังกายวันละ15นาทีสามารถทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นมาได้ไหมครับได้ครับ ค่าตอบแทนโรงพยาบาลรัฐน้อยจริงถ้าเทียบกับที่เอกชนแถมตกเบิกหลายเดือนทำให้วางแผนการเงินยากใช่นะครับยาย88ปีมีเรื่องพูดในอดีตซ้ำๆเป็นปกตินะครับเรื่องความจำเริ่มเสื่อมแล้วจำไม่ได้ว่ากินอะไรไปกำลังเดินทางไปไหนเสี่ยงเป็นอัลไซเมอร์ไหมครับก็ไม่ได้เสี่ยงนะครับกำลังเป็นอยู่เลยนะครับแบบเนี้ยแนะนำอะไรเพื่อป้องกันมันทำอะไรไม่ได้ครับผมเคยมีคลิปเรื่องของความจำเสื่อมแล้วว่าเราต้องทำอะไรบ้างให้ไปฟังคลิปนั้นดูนะครับแล้วก็ผมเคยทำไลฟ์เรื่องความจำเสื่อมไปเลยคือมีคนถามคำถามพวกนี้มาเยอะๆไปฟังในคลิปนั้นให้จบเลยเพราะว่ามันมีหลายแง่มุมที่เราต้องทราบนะครับ แต่คร่าวๆคือจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนภายนอกต้องออกไปข้างนอกไม่ใช่อยู่แต่ในบ้านนะครับหาอะไรให้ทำนะครับหลายๆอย่างเนี่ยจะยิ่งทำยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับแล้วก็ผมเคยสอนวิธีในการพูดกับคนพวกนี้ว่าอะไรที่เราควรพูดอะไรที่เราไม่ควรพูดก็ไปฟังคลิปพวกนั้นดูนะครับค่า TFS ไม่รู้จักค่านี้ครับดังนั้นตอบไม่ได้นะครับประมาณ7แต่ระดับไทรอยด์ปกตินะ TSH มั้งใช่ไหมครับ Thyroid Stimulating Hormone ประมาณ7คือปกติดีไม่มีปัญหาไม่ต้องทำอะไรด้วยนะครับบริจาคเลือดมาเมื่อเช้าพรุ่งนี้สามารถไปวิ่งออกกำลังกายได้ไหมวิ่งได้ครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีอาการอะไรมากมายนะครับยังปล่อยลูกหัวใจออกมาได้อยู่หรือเปล่าน่าจะได้ครับน้ำต้มใบมะละกอช่วยมะเร็งไม่ได้ครับ คือน้ำต้มใบมะละกอเนี่ยเกี่ยวข้องกับมะเร็งมันมีงานวิจัยเหมือนกันนะแต่ว่ามันในระดับเซลล์กับในระดับสัตว์ทดลองแต่กับคนเนี่ยไม่มีนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะเชื่อมันมากสักขนาดที่ว่าเอาน้ำต้มมะละกอมากินแล้วมะเร็งมันจะหายไปเลยเนี่ยคิดผิดแล้วครับนะแต่ถ้าเกิดคุณจะกินเสริมไปกับการรักษาโรคมะเร็งปัจจุบันเนี่ยทำได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเราบางคนเชื่อมากจนกระทั่งโอ้โฮศรัทธาในใบมะละกอเลยนะครับเรียกว่าเอาใบมะละกอมากราบแล้วก็ต้มน้ำแล้วก็กินแล้วก็กราบกินอย่างเงี้ยคือหวังว่ามะเร็งที่อยู่ในร่างกายมันจะหายไปเนี่ยคุณได้ตายไปกับใบมะละกอนี่แหละนะครับ ดังนั้นใช้การรักษาที่มันได้รับการพิสูจน์มาว่าถูกต้องและดีนะครับบางคนก็ที่เชียร์ใบมะละกอนี่ก็จะบอกว่าอุ๊ยมันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านคนไทยคิดค้นขึ้นมามันไม่ใช่สารเคมีมันไม่ทำลายตับทำลายไตนะครับแล้วก็ดูสิคนที่ได้ Chemotherapy ก็ตายทุกคนน่ะเห็นไหมเป็นโน่นเป็นนี่ตายหมดโอ้โฮผมร่วงท้อตัวผอมเลยมาใช้ใบต้มมะละกอดีกว่าคนนั้นหายคนนี้หายคือนี่มั่วขึ้นมาทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยแล้วก็เป็นเทคนิคข
ของการชวนเชื่อของคนพวกนี้หลายๆอย่างนะครับบางทีก็เอามาทำขายเองเสียด้วยนะครับนี่ก็เพี้ยนนะครับฉากหลังแต่งเองหรือเปล่าแต่งเองครับข่าวว่า Moderna จะออกวัคซีนโควิดที่ร่วมกับไข้หวัดใหญ่ในเข็มเดียวที่อเมริกามีใช้ยังไม่มีเลยครับมันมีข่าวนี้ออกมาตั้งแต่ปีกว่าแล้วครับยังไม่เห็นเลยนะครับพ่อได้รับยาฆ่าเชื้อแบบฉีดเป็นประจำแต่ให้ครบตามแพทย์กำหนดทุกครั้งจะทำให้เชื้อด้วยยาไหมก็มีโอกาสคือทุกครั้งที่เราใช้ยาฆ่าเชื้อเนี่ยจะมีโอกาสได้เชื้อที่มันดื้อยามานะครับแต่ถ้ามันจำเป็นต้องใช้ก็ใช้เสียนะครับ แม่เป็นเมลาโนมาแต่เป็นในลำไส้มีสิทธิ์ต่อมาทางพันธุกรรมหรือเปล่าไม่น่านะครับไม่น่านมพิษบ่อยเกือบทุกวันควรตรวจไทรอยด์ฮอร์โมนไหมครับมันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับไทรอยด์ฮอร์โมนแต่ถ้าไม่เคยตรวจก็ลองตรวจดูสักครั้งแล้วก็ลองปรึกษาคุณหมอทางด้านของโรคภูมิแพ้ดูนะครับชอบเล่นเวตส่วนไหนกับชอบเล่นคาร์ดีโออะไรที่สุดไม่เหมือนกันสักวันนะแต่ถ้าถามผมว่าผมชอบเล่นตรงไหนบ่อยๆผมชอบเล่นไหล่นะครับไหล่เนี่ยเล่นไหล่อย่างเดียวเลยอย่างอื่นก็เล่นบ้างแต่ไหล่เนี่ยชอบสุดแล้วนะครับ ความเหนื่อยทำให้เราหลับง่ายหลับลึกได้ไหมในเวลา15นาทีได้ครับดื่มน้ำไม่ถึงครึ่งชั่วโมงปวดฉี่ไวมากเข้าห้องน้ำวันหนึ่งหลายรอบมากไม่เป็นไรครับสามารถเข้าได้นะครับเจริญพรใบมะละกอผมก็ว่างั้นเนาะมันต้องมีเสียงตีระฆังด้วยใช่ไหมเจริญพรใบมะละกอแล้วก็เสียงระฆังดังขึ้นมานี่ดูน่าจะเท่นะครับ ยินดีต้อนรับคุณ Phuket Card นะครับเข้าสู่เมมเบอร์นะครับเมมเบอร์ช่องผมนี่ก็ถ้าใครยังเป็นเมมเบอร์จนถึงขั้นที่ผมกลับไปเมืองไทยได้ก็จะมีโอกาสได้เจอกันนะครับเราจัดงานเมมเบอร์นี่จัดมา2 ปีแล้วได้เจอก็สนุกนะครับได้เจอกับคนอื่นๆบ้างนะครับผมว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ปีหลังๆนี้ผมจะพยายามตัดคนที่ไม่ได้เป็นเมมเบอร์ออกแล้วก็คนที่อยู่ๆแบบขอพ่วงมาจากไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ย หรือคนที่เคยเป็นเมมเบอร์แล้วก็กะว่าจะมาเจอโดยเพราะว่าเมมเบอร์เนี่ยเขาจะมี LINE ของเขาอยู่ LINE Group ใช่ไหมแล้วเขาอาจจะแบบเฮ้ยเราออกไปจากเมมเบอร์แต่เรายังอยู่ใน LINE Group อยู่เราขอติดต่อได้ไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวหมอเขาจะจัดงานมีตติงอะไรยังไงเมื่อไหร่ขอมาด้วยอย่างงี้คือตอนหลังจะไม่ให้มาแล้วนะครับเพราะว่าคนมันเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็ไม่อยากจะเอามาขนาดนั้นนะครับอืม เป็น Tonsil อักเสบโตข้างเดียวไม่มีไข้ไม่เจ็บคอแต่พอไปพบแพทย์เขาให้ยามารับประทานต่อมันถึงลดลงแบบนี้เป็นมะเร็ง Tonsil ได้หรือเปล่าถ้ามันลดลงจริงๆเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ถ้าว่ามันไม่หายเนี่ยคุณต้องไปตรวจนะครับเห็นคลิปจัดกระดูกที่หมอเขากดตามสะบักดังกรอบๆช่วยอะไรได้ครับถ้ากดถูกต้องก็ไม่ได้มีอะไรอันตรายนะครับมันก็ช่วยทำให้เราหายเมื่อยหายเจ็บบริเวณนั้นเพราะว่าบางทีมันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อของเรามันตึงจนเกินไปนะครับแล้วก็การไปยืดมันออกก็จะดีนะครับ สั่ง Creatine มาไม่แถมสกูปเลยใช้ช้อนกาแฟกะเอา1ช้อนกลัวว่าช่วงเกิน20 กรัมต่อวันจะมีปัญหาอะไรไหมไม่มีปัญหาอะไรครับค่า TDE ช่วยในการคุมน้ำหนักได้จริงหรือเปล่าก็ช่วยได้นะครับแต่สำหรับผมไม่เคยใช้เลยนะคือผมไม่เคยวัดอะไรเลยสักอย่างว่าต้องกินเท่านั้นเท่านี้แฟตต้องกี่เปอร์เซ็นต์น้ำหนักต้องเท่าไรช่างมันเราดูแค่ว่าหน้าตาเราเป็นยังไงก็หุ่นเราโอเคหรือยังถ้าโอเคแปลว่าใช้ได้ถ้ามันบวมน้ำอันนี้ผอมไปก็ปรับตามนั้นนะครับ เป็นตั้งแต่เด็กคนตัวเผาหรือเปล่าควรผ่าถ้ามันเป็นอยู่เรื่อยๆนะครับมีไฝไว้ควรเอาออกหรือเปล่าเป็นอันตรายไหมไม่ได้อันตรายอะไรครับยกเว้นไฝนั้นมันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับหญิงข้ามเพศก่อคดีข่มขืนหญิงแท้ในคุกแคลิฟอร์เนียนั่นสิเนาะเมื่อกี้ก็เพิ่งเล่าไปเองนะครับคนที่เคยป่วยเป็นมะเร็งรักษาหายแล้วสามารถบริจาคอวัยวะหรือเลือดได้หรือเปล่าบริจาคเลือดไม่ได้ครับอวัยวะเนี่ยอาจจะได้นะครับอาจจะเฉยๆนะครับ เวียนหัวมึนหัววินวิวพอกินอะไรเข้าไปของหวานๆก็รู้สึกดีขึ้นมาทันทีเรียกว่าขาน้ำตาลตกหรือเปล่าเป็นทุกวันเลยแปลว่าคุณติดของหวานไปแล้วนะครับมันจะมีอาการแบบนั้นดังนั้นต้องพยายามหาทางเลิกของหวานให้ได้หันมากินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนแล้วก็พวกโปรตีนอะไรพวกเนี้ยกับไขมันอย่างอื่นเสียมากกว่านะครับเพื่อที่จะทำให้ท้องเรามันอิ่มนานแล้วก็ไม่มี sugar spike นะครับเพราะถ้าเรากินของที่มันมีน้ำตาลเชิงเดี่ยวมันดูดซึมได้เลยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำตาลในเลือดเราสูงขึ้นทันทีปึ๊ดอย่างงี้ มันจะทำให้เรารู้สึกดีมีกำลังวังชา
แต่พอมันตกแล้วจะได้ผลตรงข้ามนะครับทำอย่างงี้บ่อยๆคุณจะกลายเป็นเบาหวานไปเลยนะดังนั้นก็ต้องหัดมารีบแก้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ Whey 2 scoop ประมาณ50กรัมหลังเล่นเวตเยอะไปไหมครับเอ่อถ้าคุณตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยเนี่ยก็ไม่เยอะไปหรอกครับแต่ถ้าเกิดคุณตัวเล็กก็เปลืองโปรตีนเปล่าๆนะครับอุจจาระเป็นเลือดไม่เคยไปหาหมอเคยอุจจาระเป็นเลือดแล้วหายวันก่อนกลับมาเป็นเลือดอีกอันตรายหรือเปล่าเอ่อก็ถ้าคุณไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรก็มันตอบไม่ได้เนาะอาจจะอันตรายก็ได้หรืออาจจะไม่อันตรายก็ได้ถ้าเป็นแค่ฤทธิ์สีดวงก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้ามันเป็นอย่างอื่นเช่นมะเร็งเนี้ยก็อันตรายได้นะครับ Apple Watch ในการดู Active Resting Energy สำหรับผมว่ามันพอใช้ได้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะครับสั่งเครื่องดื่มมาทำสั่งหวานปกติหรือหวานน้อยหวานน้อยครับผ่าทอนซิลโรงพยาบาลรัฐราคาเท่าไรไม่ทราบเหมือนกันครับต้องโทรไปถามเองนะครับกระดูกคดเกิดจากอะไรก็บางคนก็เป็นจากพันธุกรรมบางคนก็มีปัญหาจากการใช้ท่าทางที่มันผิดปกตินะครับ Whey ใน Whey Concentrate Whey Isolate หรือ Hydrolyzed ถ้าไม่คำนึงถึงขาบไขมันน้ำตาลโดยพิจารณาเฉพาะคุณค่าทางโภชนาการแตกต่างกันหรือเปล่าไม่คำนึงถึงการดูดซึมไม่ต่างกันครับคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนคืออะไรอ่าพวกข้าวอย่างเงี้ยนะครับข้าวมันสำปะหลังอะไรอย่างเงี้ยพวกอย่างเงี้ยที่มันมาพร้อมกันแล้วก็บางคนในอาหารอื่นๆคืออะไรก็ได้ที่มันเป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วมันมีพวกไฟเบอร์กากใยมาด้วยนะครับพวกเนี้ยคือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ความคิดแบบธรรมชาติเรียบง่ายแต่เป็นตามจริงก็เราไม่ต้องคิดอะไรให้มันยากเนาะไม่อยากเป็นมะเร็งป้องกันยังไงได้บ้างบอกเลยครับว่าป้องกัน100%อะมันไม่มีทางได้นะแต่ให้ย้อนกลับไปคำพูดที่ผมเคยพูดเสมอออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพออย่าไปเครียดอะไรถ้าเครียดก็ต้องรีบโยนความเครียดทิ้งให้รวดเร็วนะครับแล้วก็อย่าไปใช้ยาเสพติดสารเสพติดไม่ต้องใช้เลยนะทำจิตใจให้สบายคุยกับคนอื่นเสียบ้างอะไรครับไปเดินธรรมชาติเสียบ้างพวกเนี้ย นะกลับสู่เบสิกหมดเลยนะครับไม่ทานอาหารเช้าลูกไปทานเที่ยงแล้วทานมื้อสุดท้ายก่อน2ทุ่มขาดมื้อเช้าไปเป็นอะไรหรือเปล่าไม่ได้เป็นอะไรถ้าเราทานอาหารได้เพียงพอนะครับสายตาสั้นเท่าไรน่าจะ75มั้งครับอัลไซเมอร์กับมะเร็งเป็นอะไรดีแล้วแต่คุณชอบเลยครับใช้น้ำหอมกลิ่นไหนใช้ Gaiac 10ครับแฟนมีอาการเจ็บบริเวณมือระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้งคล้ายเป็นนิ้วล็อกกายภาพหลายครั้งแล้วไม่หายกลัวเป็นพังผืดใช้มือถือตลอดเพราะต้องทำงานมีคำแนะนำอะไรหรือเปล่าถ้าคล้ายเป็นนิ้วล็อกมันต้องให้แน่ใจก่อนว่ามันใช่นิ้วล็อกหรือมันไม่ใช่นิ้วล็อกก่อนอันดับแรกถูกไหมเพราะว่าการรักษานิ้วล็อกมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับรักษายังไงไปฟังคลิปเรื่องนิ้วล็อกที่ผมเคยทำไปแล้วครับต้องดูก่อนว่ามันใช่หรือเปล่าถ้ามันไม่ใช่นิ้วล็อกแน่ๆเนี่ยก็ต้องเป็นเหตุผลอื่นอันนี้ต้องไปดูแล้วมันเป็นอะไรต้องไปตรวจดูนะครับ ถ้าไม่แน่ใจก็ไปหาศัลยแพทย์มือโดยเฉพาะนะเป็นไม่จะเป็นหมอกระดูกนะครับวัคซีนไข้เลือดออกกับวัคซีนสุกใสฉีดเพื่อป้องกันจำเป็นหรือเปล่าควรครับ65ปวดเมื่อยตามตัวตลอดมีวิธีแนะนำอะไรหรือเปล่านอนก็เยอะปวดข้ออันนี้ยิ่งไม่ควรถ้านอนเยอะไม่ควรเลยนะควรจะให้ไปทำอะไรสักอย่างนะครับออกกำลังกายก็เจ็บง่ายคือต้องฝืนน่ะถ้าเมื่อไหร่เนี่ยคนเราเกิดมาแล้วไม่ทำหน้าที่ของมนุษย์มันจะเสื่อมลงเรื่อยๆหน้าที่ของมนุษย์คืออะไร ปกติคนเราเนี่ยสมัยก่อนเกิดมาล่าสัตว์ใช่ไหมมีกิจวัตรประจำวันหาอาหารถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำไอ้ของพวกเนี้ยไม่ล่าสัตว์ไม่หาอาหารไม่ทำอะไรทั้งสิ้นแล้วอยู่กับบ้านเฉยๆมันจะป่วยแบบเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วไม่มีทางหายด้วยบอกเลยนะครับต่อให้คุณไปหาสมุนไพรหาหมอทำกายภาพกินยาแก้ปวดยังไงมันก็จะไม่หายมันต้องมาแก้ที่พฤติกรรมก่อนอันดับแรกทำออกกำลังกายอะไรที่มันออกไม่ไหวก็ไปออกที่มันง่ายๆก่อนแต่อย่างน้อยต้องเริ่มทำนะครับเริ่มทำ อาหารก็แน่นอนว่าถ้าแม่คุณผอมเราก็อาจจะต้องให้กินอาหารที่มันมีแคลอรีสูงนิดหนึ่งเพื่อเพิ่มน้ำหนักขึ้นมานะครับถึงจะดีถ้าเราอ้วนเกินไปก็ต้องงดอาหารที่มันทำให้อ้วนลดลงมาทำให้น้ำหนักตัวปกติแล้วก็ต้องไปตรวจร่างกายดูว่ามีโรคอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่าเช่นขาดวิตามินดีอะไรอย่างงี้หรือเปล่าต้องกินเสริมไหมอะไรเงี้ยต้องมาแก้พวกนี้นะครับ ความเครียดมีผลต่อการเจ็บป่วยมากเลยครับใช่ครับเมื่อกี้เพิ่งจะอธิบายไปตอนต้นไลฟ์ถ้าจำไม่ได้ฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปฟังดูนะครับกระดูกโครงอ่อนซี่โครงอ่อนอักเสบหายขาดหรือเปล่าหายขาดได้แล้วมันก็เป็นอีกได้เหมือนกันนะครับเป็นมากี่เดือนบางคนก็เป็นแค่1อาทิตย์หายบางคนก็เป็น3-4เดือนหายนะครับ
Whey โปรตีนกับคอลลาเจนแนะนำทานตัวไหนดี ถ้าแนะนำนะคือไม่ต้องทานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะทานให้ได้แล้วแต่ชอบเลยครับถ้าไม่แน่ใจก็กินสลับกันก็ได้นะวันนี้ Whey พรุ่งนี้คอลลาเจนก็ได้นะครับท้องอืดหลังกินข้าวแสบหน้าอกเป็นอะไรครับน่าจะเป็นกรดไหลย้อนครับไปฟังคลิปเรื่องกรดไหลย้อนนะมันมีวิธีสอนไว้แล้วนะครับอืมอายุ17อ่านหนังสือตอนดึกตีหนึ่งตีสองตื่นตีห้าหมอว่าควรปรับไหมครับอยากสอบติดจริงๆควรนะครับการอ่านหนังสือดึกมันไม่ได้ช่วยทำให้เราสอบติดนะ ผมก็เคยอ่านดึกมากว่าคุณแล้วนะผมก็เคยไม่ใช่ว่าผมไม่เคยกลับมาบ้านอะออกกำลังกายเสร็จกินข้าวอาบน้ำนอน2ทุ่มแล้วก็ตื่นมาตี2อ่านหนังสือจนถึงเช้าแล้วก็ไปเรียนอย่างเงี้ยก็มันไม่ได้ทำให้ผมเก่งขึ้นขนาดนั้นนะแต่ว่าคุณต้องลองจัดเวลาตัวเองใหม่ว่าช่วงเวลาไหนที่คุณพร้อมที่สุดในการอ่านหนังสือถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนมันเฮ้ยมันพร้อมดีเราก็ต้องมั่นใจว่าเรานอนเพียงพอเช่นถ้าเกิดว่าเราจำเป็นจะต้องตื่นตี5เราอยากอ่านเที่ยงอ่านตี1ถึงตี2เพราะว่าสมาธิของเราดีที่สุดก่อนหน้านั้นคุณก็นอนเสียก่อนนะครับ นอนให้เพียงพอเพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยเรานอนแค่ตี2ถึงตี5เนี่ยมันไม่พอแน่นอนนะครับความจำเราก็จะไม่ดีนะถ้านอนไม่พอนะครับดังนั้นต้องลองเปลี่ยนตรงนี้ดู Trend การใช้ Probiotics ที่อเมริกาเป็นยังไงบ้างเหมือนที่ผมเคยพูดเรื่อง Probiotics เมื่อ2-3ปีที่แล้วไปฟังคลิปนั้นครับยังไม่มีการเปลี่ยนเลยนะครับสูตรช่วยภูมิต้านทานชวนเดินอาหารสูตรชวนโน่นชวนนี่ไอ้พวกสูตรพวกเนี้ยมั่วทั้งนั้นเลยครับยังไม่ต้องเชื่อเท่าไรนะครับมันมีอยู่อย่างเดียวคือกินกับไม่กินนะครับ เหตุผลที่ยาบางอย่างเป็นแคปซูลบางอย่างเป็นแบบเม็ดคืออะไรการที่ยามันจะสามารถถูกดูดถูกทำลายได้ด้วยกรดในกระเพาะก็จะทำแบบแคปซูลเสียมากกว่านะครับถ้าแบบเม็ดคือมันตรงไหนก็อยู่ได้นะครับทำไมบางคนกินกาแฟแล้วกินไม่กินข้าวแล้วอาเจียนบางคนกินแล้วไม่เป็นไรแหมคือเราไม่ต้องเอาเราไปเปรียบเทียบก็ได้ไม่งั้นผมก็บอกว่าทำไมบางคนปีนเขาเก่งบางคนปีนไม่เก่งทำไมบางคนเกิดมาเป็นดาราบางคนเกิดมาเป็นดาราไม่ได้เลยนะทำไมบางคนกินเผ็ดมันไม่รู้สึกเผ็ดทำไมบางคนกินเผ็ดโอ้โฮเผ็ดจังเลยนะครับ ก็คนเรามันเกิดมาแตกต่างกันดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปงงหรอกว่าทำไมคนนั้นได้คนนี้ไม่ได้นะมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วของโลกเรานะครับไม่งั้นคนเราเกิดมันก็ต้องหน้าตาเหมือนกันหมดสิถูกไหมเออคิดง่ายๆนะครับอืมบ้านหมุนแบบไหนที่ควรจะไปตรวจเกี่ยวข้องกับสมองแค่คุณมีบ้านหมุนคุณควรจะไปตรวจอยู่แล้วล่ะครับซูเปอร์ฟูดสำหรับผมมีอะไรบ้างอาหารที่อร่อยและหลากหลายครับหูอื้อเป็นเพราะอะไรคุณอาจจะมีขี้หูอยู่ในนั้นก็ได้นะครับหรือคุณอาจจะมีเส้นประสาทที่นำเสียงมันมีปัญหาก็ได้หรือตัวแก้วหูคุณมีปัญหาก็ได้ตอบไม่ได้ครับว่ามันเป็นจากอะไรต้องไปตรวจดูนะครับ กลืนแร่กลืนได้ในกรณีไหนบ้างกลืนในกรณีที่คุณหมอเขาบอกให้กลืนนะครับถ้าคุณหมอเขาไม่บอกให้กลืนคุณไม่ต้องยกว่าเฮ้ยกลืนแร่ได้หรือเปล่าไม่ต้องถามเลยครับเดี๋ยวเขาจะตัดสินใจให้คุณเองนะครับที่ LA มีร้านปิดกิจการหลายแห่งใช่ครับที่บอสตันยังไม่มีปัญหานะครับชอบทานขุนไตรผมไม่รู้จักมันคืออะไรอะขุนไตรมันก็ไม่กินนะครับผมนอนวันละกี่ชั่วโมงส่วนใหญ่จะอยู่ที่6-9ชั่วโมงครับ ข้อต่อเข่ามีเสียงกึกๆแต่ไม่มีอาการเจ็บปวดกินคอลลาเจน Type 2ช่วยได้หรือเปล่าคุณลองกินดูก่อนบางคนกินแล้วก็ช่วยได้บางคนกินแล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นถ้าคุณกินไป3เดือนไม่เกิดอะไรขึ้นก็แนะนำว่าหยุดกินเสียนะครับมันไม่ได้ช่วยอะไรถ้าเป็นงานอ่านท่องศัพท์มีเทคนิคไหมไม่ได้มีอะไรเป็นเทคนิคเลยครับคือเราอ่านปุ๊บแล้วเราก็พูดคำศัพท์นั้นบ่อยๆให้มันชินนะครับมันจะได้จำไปได้แต่ถ้าเทคนิคเลยสำหรับผมไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ กิน Simvastatin ตั้งแต่อายุ1828 LDL 183อันนี้ก็สมควรกินอยู่นะครับขอบคุณคุณเบียร์นะครับที่สนับสนุนมานะครับ PMS ก่อนมีประจำเดือนกินเท่าไรก็ไม่อิ่มโมโหหิวตลอดควรอดทนไม่กินแต่หงุดหงิดหรือกินให้เต็มที่เพื่อให้อารมณ์ดีขึ้นคุณเลือกกินอาหารที่มันทำให้อิ่มง่ายสิเช่นโปรตีนกับไขมันพวกเนี้ยมันทำให้อิ่มง่ายอย่าไปกินพวกขนมนะครับขนมของหวานเนี่ยยิ่งกินยิ่งหิวแล้วเดี๋ยวมันจะโมโหหิวเข้าไปใหญ่นะครับกินของที่มันอิ่มเยอะๆแล้วก็กินน้ำระหว่างที่เรากินข้าวเข้าไปด้วยนะมันจะได้อิ่มเร็วๆหน่อยนะครับข้าวคำน้ำคำข้าวคำน้ำคำเลยอย่างนั้นเลยนะครับ เป็นโควิดทานยา Molnupiravir ครบโดสแล้ว ATK ไม่ต้องตรวจแล้วครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับไม่ต้องสนใจด้วยถ้าสงสัยว่าเพราะอะไรย้อนกลับไปฟังคลิปพวกโควิดที่ผมพูดไว้เป็นหลายร้อยคลิปอะมันมีคำตอบอยู่ในนั้นนะครับวันนี้เราจะไม่เอาเรื่องโควิดมาเล่าซ้ำนะครับอยากรู้เหตุผลจริงๆก็ไปฟังดู81ปีผ่าไทรอยด์มาหลาย10ปีแล้วกินยาไทรอยด์ตลอดเพิ่งมารู้ว่าพ่อไม่เคยไปตรวจ
หาหมออีกเลยเป็นอันตรายหรือเปล่าก็มีปัญหาได้นะครับเพราะมันต้องรู้ว่าระดับฮอร์โมนนั้นมันเหมาะสมหรือเปล่านะครับถ้ามันมากไปน้อยไปก็มีเรื่องได้นะครับกินผัก Kale เยอะๆแล้วดีหรือเปล่าก่อนหน้านี้เห็นฮิตกันมากมันก็ดีกว่าคุณไม่กินผักแล้วกันนะครับแต่ว่ากินแต่ Kale อย่างเดียวก็ไม่สมควรนะมันควรกินให้หลากหลายนะครับพาญาติไปฟังตรวจ EKG เพราะว่า ST depression เบาๆส่งทำ Echo หมอน่ารักมากบอกว่าไม่มีอะไรมากแค่ follow up อธิบายละเอียดดีแล้วครับ ทำไมผมเรียนเรื่องปอดเพราะว่ามันยากดีครับฟังเพลงเวลาอะไรเวลาออกกำลังกายส่วนใหญ่ผมฟังข่าวครับฟังฟังข่าวฟังช่องแบบพอดแคสต์คุณสุทธิชัยอะไรเงี้ยนะครับฟังอะไรพวกเนี้ยนะครับข่าวสารบ้านเมืองทั่วๆไปเวลาที่ผมออกกำลังกายนะนานๆทีผมจะฟังเพลงนะครับเพลงที่ฟังก็หลากหลายมากเลยบางทีก็เป็นเพลงเพลงคลาสสิกอะไรเงี้ยเพลงคลาสสิกแบบ คือผมไม่ได้ติดว่าจะต้องฟังเพลงที่มันๆเพื่อไปออกกำลังกายได้ผมฟังเพลงอะไรก็ได้ฟังเพลงเบาๆให้มันมีเสียงอยู่ตรงนั้นก็พอนะครับดังนั้นคนอื่นเขาอาจจะไม่ค่อยชอบแบบนี้เท่าไรนะครับขอบคุณคุณ NJ นะครับที่สนับสนุนมาแล้วก็คุณหนิงนะครับที่สนับสนุนมานะครับผงชูรสมีผลต่อสุขภาพหรือเปล่ามีครับผมเคยทำเรื่องคลิปเรื่องผงชูรสไปแล้วลองย้อนกลับไปฟังดูนะครับ รุ่นพี่กิน Keto แล้วผลตรวจสุขภาพไขมันสูงมากแต่ไตรกลีเซอไรด์ต่ำบอกว่าไม่เป็นไรปกติของคนกิน Keto จริงเหรอครับไม่จริงครับผมเคยเถียงเรื่องนี้มามหาศาลมากมายแล้วว่ามันไม่จริงเพราะว่าอะไรนะครับแล้วก็เคยมี drama กับคนคนหนึ่งที่เป็น Influencer สาย Keto ด้วยนะครับบอกว่าเป็นอย่างงี้แหละกิน Keto เยอะๆนะครับแล้วก็ LDL ของเขาเนี่ยสูงโน่น300-400นะครับบอกว่าเฮ้ยนี่ไม่เป็นอะไรเพราะว่าค่าไตรกลีเซอไรด์หารด้วย HDL ของเขาเนี่ย มันยังต่ำกว่า2ถือว่าไม่มีปัญหาตรวจแคลเซียมสกอร์มันไม่ขึ้นก็ไม่ถูกต้องนะครับผมเคยทำคลิปไว้หลายรอบแล้วนะครับว่าแบบนั้นมันจะมีปัญหาอะไรได้บ้างแคลเซียมสกอร์เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีปัญหาอะไรนะถ้าเกิดต่อให้มันเป็น0ก็ยังมีปัญหาอย่างอื่นได้นะครับแล้วก็คนพวกนี้เขาตีความผิดเลยนะผิดเยอะมากด้วยนะครับผมเคยเล่ารายละเอียดไปแล้วนะครับอย่างไรก็ตามมันก็มีปัญหาได้แล้วก็ที่สำคัญคือไม่นานมาเนี้ยผมเคยเอางานวิจัยอันหนึ่งของ Harvard นะครับซึ่งเป็นนักเรียน Harvard เป็นคนทำเลยนะคือตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่กิน Keto แบบเยอะเลยนะครับแล้วเขาก็มาดูว่ามันมีปัญหาอะไรที่เขาแก้ได้หรือเปล่าปรากฏว่าการที่เขาเติมคาร์โบไฮเดรตเข้ามาในร่างกายนิดหนึ่งไอ้ไขมันตัวนี้มันตกลงมาอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วคุณลองไปฟังคลิปนั้นก็ได้ผมเคยเอางานวิจัยเรื่องนี้มาอ่านให้ฟังแล้วนะครับที่เป็นงานวิจัยบอกว่ากินโอรีโอลดไขมันได้มากกว่ายาสเตตินในกรณีที่ เป็นคนกิน Keto นี่แหละนะครับแต่โดยรวมๆเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะครับถ้าเขาจะเชื่อแบบนั้นผมก็ช่างเขานะครับแต่สำหรับผมรู้สึกว่าก็มันเป็นความเชื่อที่เพี้ยนๆเนาะเราเชื่อก็ไม่ได้หรอกความดันสูง157-105แบบนี้ถือว่าสูงในระดับที่ต้องทานยาหรือเปล่าต้องทานอย่างยิ่งครับตัวล่างถ้า105นี่ผมถือว่าสูงมากนะครับไม่ใช่สูงธรรมดาสูงมากๆเลยด้วยนะครับและอันเนี้ยแหละที่เสี่ยงต่อการเสียชีวิตเยอะมากนะครับ ผู้สูงอายุที่อเมริกาไม่ได้อยู่กับลูกบ้านปลายเขาชอบอยู่บ้านหรือย้ายไปอยู่บ้านพักคนชรามีทั้ง2แบบเลยครับคนกินกาแฟดำห่างจากมื้ออาหารกี่นาทีครับกินพร้อมกันได้เลยครับ Simvastatin ควรทาน CoQ10 ร่วมด้วยหรือเปล่าไม่จำเป็นครับขอบคุณคุณเอดินนะครับที่สนับสนุนมานะครับหน้าอกข้างหนึ่งใหญ่กว่าอีกข้างมากมีโอกาสเป็นมะเร็งไหมครับมีครับต้องรีบไปตรวจเลยนะครับดื่มน้ำเยอะกินน้ำผลไม้ใบเขียวจะการันตีหน้าใสไม่การันตีครับ CRP 9.74ถือว่าสูงมากไหมครับถือว่าสูงมากครับแต่สูงมากเพราะอะไรผมตอบไม่ได้ครับต้องไปถามคุณหมอที่เขาตรวจดูนะครับทำไมระบบนัดเจอหมอในอเมริกาถึงใช้เวลานานมากกว่าจะได้นัดส่วนตัวโทรนัดตอนกุมภาได้มิถุนายนหมอติดธุระวันนัดพอดีต้องทำนัดอีกครั้งอันนี้แย่เลยครับไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่อเมริกาก็จะเป็นแบบนี้แหละนะทำให้คุณรู้ว่าหมอที่ไทยเข้าถึงได้ง่ายมากมากเลยนะครับ แล้วมันก็เป็นข้อไม่ดีอย่างหนึ่งคือทำให้งานหมอมันล้นนะที่อเมริกาเนี่ยก็จะไม่ได้แบบนั้นนะเราต้องทำนั้นอย่างเช่นอยู่ๆจะมาหาผมเนี่ยไม่ได้นะอยากเดินมาเจอก็ไม่ได้นะบางทีคนไข้มาแบบเฮ้ยป่วยมาขอมาเจอผมเฉยๆอย่างเงี้ยผมก็จะพิจารณาก่อนว่าเคสผมเยอะแค่ไหนนะครับถ้าผมตรวจไหวผมอาจจะตรวจให้แต่ต้องเป็นเคสสุดท้ายคุณจะมาเรียกร้องแบบเฮ้ยขอแทรกคิวตรงนี้ไม่ได้นะผมไม่ตรวจให้หรอกผมก็รอแบบคุณก็ต้องรอไปหลัง4โมงอะ รอผมตรวจเสร็จเคสสุดท้ายก่อน5โมงคุณจะนั่งรอตรงนั้นถ้าคุณมาตั้งแต่เที่ยงคุณต้องนั่งรอไปจนถึง5โมงอะผมถึงจะตรวจคุณให้นะครับเพราะว่าผมถือว่าของผมมีเคสซึ่ง
มีนัดมาอยู่แล้วเรียงตามเวลาผมก็ต้องตรวจตามนั้นจะไปเอาคนอื่นมาข้ามไม่ได้นะครับไม่ว่าคุณจะป่วยมากขนาดไหนผมก็ไม่ตรวจให้ถ้าคุณป่วยมากคุณก็ไปห้องฉุกเฉินนี่แหละคุณ Yover Key นี่ชอบถามเรื่องส่วนตัวผมจังเลยเนาะผมสูงเท่าไรคุณจะไปทำทะเบียนบ้านหรือไงฮะนะครับผมสูง172คุณสูงเท่าไรครับคุณชื่ออะไรชื่อจริงเป็นเพศชายหรือเพศหญิงสูงเท่าไรหนักเท่าไรสายตาสั้นสายตายาวเท่าไรบ้างนะครับเรียนที่ไหนจบเกรดอะไรบ้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญบ้านคุณอยู่ที่ไหนที่อยู่อะไรนะครับทำงานแบบไหนอยู่ตำแหน่งหน้าที่การงานคืออะไรคุณลองตอบผมมาหน่อยสิครับก่อนที่คุณจะถามผมในคำถามอื่นนะครับ เพราะส่วนใหญ่คุณรู้จักผมแต่ผมไม่รู้จักคุณนะครับดังนั้นบอกมาก่อนเวลาคนเราอยากรู้เรื่องคนอื่นเราควรจะแถลงสิ่งที่เป็นตัวเราให้คนอื่นเขารู้ด้วยนะครับเช่นถ้ามาหาฝรั่งเนี่ยแล้วเราไปเจอคนใหม่ที่เราไม่รู้จักแล้วเราอยากจะทำความรู้จักเขาไม่ใช่แบบ Hey you ชื่ออะไรวะอะไรเงี้ยใช่ไหมบอก Good morning my name is Dr. Tanny what's your name เนี่ยเราต้องบอกว่าเฮ้ยเราคือใครเขาคือใครตำแหน่งแห่งคนเราเป็นยังไงเราไม่ใช่อยู่ๆแบบเฮ้ยมึงชื่ออะไรวะอะไรเงี้ยไม่ได้โดนต่อยแน่นะครับ Retinol ใช้ไปนานๆเป็นอะไรไม่เป็นอะไรครับอย่าไปเจอแสงแดดแล้วกันใช้จุกอุดหูนอนทุกวันไม่มีปัญหาอะไรครับเคยมีคนถามผมเมื่อวานนี่คุณถามหรือเปล่าไม่รู้นะครับอาหารเสริมพวกลดบวมน้ำมันจะเป็นอันตรายหรือเปล่าฉี่มันจะทำให้เราต้องฉี่เยอะอะไรทำนองนี้มีขายเยอะมากส่วนใหญ่เป็นยาขับปัสสาวะครับถ้าใช้ถูกต้องก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะครับหมอสมองนับเป็นสายที่หายากไหมครับก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นกินวิตามินบีรวมเป็นประจำดีหรือเปล่าเฉยๆครับ เวลาตอน4-5โมงเย็นชอบคันตามแขนขาเพราะอะไรอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอน4-5โมงเย็นคุณไปเจออะไรสักอย่างหรือเปล่าที่ทำให้คุณมีอาการแพ้นะครับขอบคุณคุณณัฐพรนะครับและคุณวีนานะครับที่สนับสนุนมานะครับรับอาหารแล้วท้องแน่นต้องทานอย่างไรต้องเคี้ยวให้ละเอียดแล้วก็ไปเดินย่อยนะครับสมทบทุนได้แล้วขอบคุณมากเลยครับโปรตีนบนค่าโปรตีนบนตราชั่งที่วัดค่าได้อยู่ในเกณฑ์สูงเกิดจากสาเหตุอะไรออกกำลังกายเวตเทรนนิงแล้วทานโปรตีนพืชแบบผงชงอายุ44อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะโดยปกติผมไม่เคยวัดค่าโปรตีนบนตราชั่งเลยนะครับมันไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไรนะครับทำยังไงเป็นสมาชิก VIP อ่ามันก็ต้องสมัครเป็นเมมเบอร์ครับซึ่งวิธีในการสมัครเนี่ยจะเขียนไว้ใต้คลิปทุกคลิปอยู่แล้วก็ลองทำตามนั้นนะครับ แล้วก็วันศุกร์นี้ผมอาจจะไลฟ์เฉพาะเมมเบอร์นะคือคนอื่นฟังได้แต่ว่าเมมเบอร์ก็จะถามผมได้แต่คนอื่นจะถามไม่ได้นะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าอาจจะเป็นศุกร์หรือเสาร์หรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวลองดูนะครับส่วนวันพฤหัสเนี่ยอาจจะไม่มีไลฟ์ผมอาจจะเอาคลิปอันหนึ่งซึ่งผมเพิ่งทำเสร็จมาเมื่อคืนนี้เลยคือแบบใช้เวลาโคตรนานบอกไว้เลยแบบเสียเวลาข้าพเจ้ามากๆคือคลิปเรื่องของการใช้ฮอร์โมนแล้วก็การประเมินใน LGBTQA+ นะครับจากชายเป็นหญิงจากหญิงเป็นชายนะครับ แล้วจากชายเป็นหญิงยังมีการแยกย่อยอีกว่าเฮ้ยคุณต้องการเป็น transgender 100%คือเป็นหญิงเต็มที่เลยหรือเปล่าหรือว่าคุณต้องการเป็นแค่ trans เป็นแค่เขาเรียกว่า cross dresser คือยังเป็นผู้ชายแต่อยากจะให้ผิวเนียนอยากให้มีหน้าอกหน่อยๆมีอีกแบบหนึ่งกับแบบเกย์ที่แบบเอ่อไม่ต้องการมีหน้าอกเลยแต่อยากผิวเนียนก็อีกแบบหนึ่งผมก็แยกย่อยไว้ให้ด้วยว่าจะเป็นแบบไหนนะครับลองพูดรายละเอียดคือมันเสียเวลาผมทำคลิปนี้มากเลยมันยาวนะครับแล้วต้องมานั่งเขียนอะไรแปะๆเข้าไปนั้นอีก นะเพราะไหนๆจะทำแล้วก็เอาให้มันครบไปสักทีเดียวเลยแล้วกันแต่ขนาดครบมันก็ยังขาดอีกหลายอย่างเลยทีเดียวทำให้แบบไม่รู้มันจะดีขนาดนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวลองฟังดูแล้วกันนะครับสำหรับคนทั่วไปฟังแล้วก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เทกฮอร์โมนพวกนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ฟังเล่นๆแล้วกันช่วงเปลี่ยนแปลงฤดูกาลถึงป่วยไม่เป็นหวัดใหญ่ก็โควิดโรคอื่นๆเชื้อโรคลอยกับอากาศมันอยู่ในร่างกายเอ่อ ถ้าอากาศเย็นคนเราก็จะอยู่ใกล้กันบ่อยก็มีโอกาสที่เราจะติดเชื้อได้ง่ายถ้าเรามีฝนตกไอ้เชื้อพวกนี้ชอบอยู่บนละอองน้ำที่มันลอยไปลอยมาเราหายใจเข้าไปก็ป่วยได้นะครับใส่เครื่องกระตุกหัวใจเข้าห้องซาวนาได้ปกติไหมเข้าได้ครับออกกำลังกายหนักเกินไปทำไมทำประจำเดือนไม่มาสม่ำเสมอมันการที่คือมันก็เหมือนกับเรากำลังบอกร่างกายว่าเฮ้ยเราต้องเอาพลังงานทุกอย่างเนี่ยมาใช้ในการออกกำลังกายนะครับ เราไม่สามารถเอาพลังงานของเราไปใช้กับอย่างอื่นในที่นี้ก็คือการเจริญพันธุ์ได้นะครับคนเรามันใช้พลังงานมากๆเนี่ย
มันก็มีจำกัดนะคือเรามีพลังงานหรือเหมือนแบบทางหลักเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งจะใช้ยังไงให้คุ้มที่สุดถ้าเกิดว่าในขณะนี้ร่างกายของเราเนี่ยมันคือการเอาไปเผาผลาญในการออกกำลังกายเยอะๆเนี่ยมันก็ต้องแบ่งเงินก้อนเนี้ยไปให้การออกกำลังกายก่อนมันจะแบ่งเงินก้อนนี้ไปให้การมีบุตรมันไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับดังนั้นมันแบ่งไปด้านการมีบุตรไม่ได้เนี่ย เรื่องของประจำเดือนอะไรมันก็ไม่มีนะครับฮอร์โมนในสมองที่เราหลั่งออกมาเพื่อที่จะกระตุ้นรังไข่ของเรามันก็ไม่มีไปด้วยนะครับดังนั้นนี่แหละคือเป็นเหตุผลคัดจมูกมีเลือดออกในจมูกแต่ไม่ใช่เลือดกำเดาไหลแตกเป็นสะเก็ดแผลแข็งๆอันตรายหรือเปล่ามักจะไม่อันตรายนะครับแต่ถ้ากังวลก็ลองไปตรวจดูนะหาโรงพยาบาลเอกชนได้24ชั่วโมงเลยครับมีเงินใช่ครับมะเร็งสมองในเด็กอุบัติการณ์เกิดจากอะไรได้บ้างอันนี้ดวงล้วนๆเลยครับไม่สามารถบอกได้นะครับ อืมกินกาแฟดำหลังข้าวบางคนบอกว่ามีผลของการดูดซึมสารอาหารน่ะไม่จริงครับลดคอเลสเตอรอลโดยไม่ทานยาควรทำอย่างไรครับคุมอาหารแล้วไปออกกำลังกายครับรักษาคุณพ่อสภาพแย่กว่าผู้ป่วยทำงานแบบไม่ได้หยุดตรวจไปไอไปสงสารผมก็ว่างั้นผมเคยนะตอนอยู่เมืองไทยแล้วผมเป็นไข้หวัดใหญ่อะแต่ว่าผมต้องอยู่เวรคือแบบโอ้โฮทรมานมากคือไข้ขึ้นตลอดเวลากินยาก็ไม่ลดนะไข้แบบ39-40เงี้ยแล้วผมก็ต้องเดินดูคนไข้เดินลอยๆอยู่กลางคืนแบบเหมือนตัวเองเป็นผีมันจะลอยได้เลยนะครับแล้วเราก็ต้องไปตรวจคนไข้คนไข้ก็มีเยอะด้วยกลางคืนก็ต้องมาอยู่เวรเดินไปเดินมาทรมานมากเลยนะครับอืมฉีดยากันยุงสำหรับที่พ่นที่ผิวหนังบ่อยๆจะเป็นอันตรายหรือเปล่าถ้าคุณไม่ได้เข้าตาเข้าปากก็ไม่มีปัญหาครับทำงานหนักหรือออกกำลังกายจนเหนื่อยมีผลทำให้ Sleep Apnea แย่ลงเปล่ามีผลครับเลเซอร์ขนใช้เวลานานเท่าไรถึงจะเนียน อืมก็ผมว่านะมันขึ้นอยู่กับขนคุณมันเยอะแค่ไหนแล้วหนาแค่ไหนถ้าหนามันก็ต้องทำหลายครั้งถูกไหมครับถ้าเกิดว่าเป็นขนเส้นบางๆเล็กๆครั้งเดียวก็เรียบร้อยเลยนะครับก็ไม่ขึ้นอีกเลยแต่ก็ขึ้นอยู่กับการปรับระดับเลเซอร์ที่คุณหมอเขาปรับด้วยนะถ้ามันปรับเยอะเกินมันก็มีปัญหามันเบิร์นมันไหม้นะครับถ้าปรับน้อยไปอะขนมันก็ไม่หายนะครับนั้นก็มีหลายปัจจัยนะต้องลองไปปรึกษาคลินิกกำจัดขนดูเขาก็จะบอกคุณได้ละเอียดกว่าผมเนาะ เปอร์เซ็นต์ไขมันจากเครื่องชั่งในฟิตเนสเชื่อถือได้หรือเปล่าผมว่าพอควรนะครับแต่สำหรับผมไม่เคยสนใจมันนะผมสนใจว่าเวลาที่ผมดูตัวเองในกระจกแล้วเฮ้ยมันโอเคหรือยังนะแค่นั้นเลยกินข้าวแล้วเล่นเวตกับกินข้าวแล้วอาบน้ำเลยมีผลเสียหรือเปล่าผมว่าไม่ค่อยควรเท่าไรนะกินข้าวแล้วเล่นเวตคือเรากำลังเอาเลือดทั้งหมดของเราไปเลี้ยงทางเดินอาหารเพื่อดูดซึมถูกไหมครับแต่ในขณะออกกำลังกายเราต้องเอาเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อเลือดเรามันมีจำกัดนะครับมันไม่สามารถไปได้ทั้ง2ที่พร้อมกันได้ดังนั้นเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณจุกหรืออะไรสักอย่างก็ได้นะดูดซึมไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วกินข้าวแล้วอาบน้ำเลยนี่ผมก็รู้สึกว่าก็คล้ายกันนะครับมันทำให้เราคือสูญเสียอุณหภูมิอะไรพวกเนี้ยนะครับดังนั้นส่วนใหญ่ถ้าเป็นผมนะผมจะอาบน้ำก่อนแล้วค่อยกินข้าวนะครับแต่ถ้าเกิดคุณกินข้าวแล้วอาบน้ำยังไม่มีปัญหาก็มันไม่ได้อันตรายอะไรครับสามารถทำได้อาชีพหมองานหนักมากมาเห็นกับตาเมื่อได้ใช้บริการที่โรงพยาบาลจุฬางานหนักผมก็ว่างั้นจริงๆนะครับ ยายปวดบริเวณก้นจี๊ดๆร้าวลงไปหัวเข่าขาบางครั้งก็จะเป็นตะคริวขึ้นมาบินบรรเทาอะไรหรือเปล่าผมว่าอันนี้นะจะต้องไปตรวจดูเสียหน่อยว่ามันมีเส้นประสาทที่หลังมันโดนกดทับหรือเปล่านะครับเพราะว่าพวกนี้บางทีแก้ไขได้นะแล้วก็กายภาพหรือทำท่าทางให้มันปกติได้ถ้าน้ำหนักเกินแน่นอนต้องลดลงมานะครับ32มีเสียงเข่าดังข้างเดียวตอนย่อเดินบันไดทุกครั้งไม่มีอาการปวดเอ็กซเรย์มาปกติควรกังวลหรือไม่ควรกังวลครับควรไปออกกำลังกายกล้ามเนื้อขามันจะช่วยได้นะครับ ออกกำลังกายแบบเล่นเวตเทรนนิงนะครับอืมสุขภาพดีขึ้นมากดีแล้วครับขอบคุณคุณอรวรรณนะครับที่สนับสนุนมาแล้วก็คุณเนียงหรือคุณเหนียงหรือคุณเนียงเราไม่รู้เหมือนกันเขียนเป็นภาษาอังกฤษมันไม่สามารถที่จะอ่านเสียงวรรณยุกต์ได้นะครับที่เข้ามาเป็นเมมเบอร์นะครับยินดีต้อนรับนะครับพ่ออายุ72ออกกำลังกายไม่ไหวจะทำอย่างไรออกกำลังกายไหวเสมอครับคนในไอซียูยังออกกำลังกายได้เลยนะครับแต่ว่าเราเอาเท่าที่แกทำได้ก่อนนะครับเช่นถ้าเกิดว่าเดินไม่ไหวเราก็นั่งออกกำลังกายยกแข้งยกขาก็ได้แค่นั้นเองนะครับถ้าขามันยกไม่ไหวก็ยกแขนก่อนยกแขนไม่ได้ก็ยกหัวก่อนนะครับผงกคออย่างงี้ก็ได้นะครับทำอะไรก็ได้ที่พอทำได้ทีละนิดทีละหน่อยนะครับซิงค์คุณกินเวลาไหนดีที่สุดกินก่อนนอนได้ไหมครับได้ครับจะรวยไปด้วยกันถ้าถูกจริงก็ดีนะครับ
มีความคิดลบบ่อยๆแต่ปกติไม่ได้คิดลบตลอดนะคิดว่าทำงานบริการลูกค้าชอบมีลูกค้ามาแสดงพฤติกรรมแย่ๆนะครับโมโหมากเวลาโมโหต้องอยู่นิ่งๆ10-20ปกติไหมครับไม่ปกติครับผมว่าจริงๆคุณเป็นคนที่อย่างน้อยรู้อารมณ์ตัวเองแล้วก็สามารถควบคุมตัวเองได้อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีนะผมเคยเห็นคนที่เป็น Customer Service เนี่ยต้องตอบลูกค้าที่แบบแรงๆอย่างเงี้ยไม่รู้เขาทนได้ยังไงเป็นผมคงด่าพ่อมันไปแล้วนะเออผมก็นับถือใจจริงๆแบบโอ้โฮนิ่งมากแบบ ถ้าเป็นผมนี่ไม่อยู่แล้วเผลอๆแบบไม่ใช่แค่ปากนะหมัดไปด้วยอะนะครับอืมก็เป็นกำลังใจให้นะครับคือแบบเนี้ยถ้าเครียดบ่อยๆลองไปปลดปล่อยเสียบ้างลองไปออกกำลังกายนะครับถ้าเป็นผมบางทีผมปล่อยต่อหน้าคนไม่ได้ผมก็ไปต่อยอะไรสักอย่างคุณไปต่อยมวยก็ได้ไปค่ายบัญชาเมฆกับพี่บัวขาวแล้วไปต่อยกับกระสอบทรายก็ได้หรือถ้าไม่มีอยู่บ้านเอาหมอนมาต่อยก็ได้นะครับคิดเสียว่าเป็นหน้าที่คุณไม่ชอบอย่างงั้นแล้วอัดมาเลยนะครับ หรือถ้าเกิดคุณชอบกีฬาที่ตีอะไรสักอย่างตีแบดตีปิงปองตีเทนนิสตีกอล์ฟนะครับเบสบอลหรืออะไรเงี้ยคุณก็คิดซิว่าไอ้ลูกบอลนั้นน่ะมันเป็นหน้าของคนที่คุณเกลียดก็อัดมันไปเลยนะครับแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแรงเราเยอะขนาดนี้ผมเคยมีทีหนึ่งไปไดรฟ์กอล์ฟแล้วผมคิดถึงหน้าไอ้คนที่ผมเกลียดขี้หน้ามันมากแล้วก็คิดว่ามันหัวลูกกอล์ฟเนี่ยแล้วก็อัดแรงเลยโอ้โฮไปสุดทางเลยไม่น่าเชื่อนะสนุกดีคุณลองทำดูนะครับ เสียลูกชายไปเพราะว่ามะเร็งสมองหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ว่าทำไม่ถูกต้องอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับคือมะเร็งสมองมันดวงจริงๆนะแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่เราสามารถที่จะทำได้นะส่วนใหญ่เป็นพวกนี่แหละ Medulloblastoma พวกเนี้ยในเด็กเนี่ยเป็นแล้วก็มันรักษาไม่ได้ง่ายๆอะคนที่รักษาหายขึ้นมาก็อาจจะมีปัญหาทางสมองตามมาได้นะครับบางทีการที่น้องเขาไปในช่วงเวลาที่เขาไปเนี่ย อาจจะเป็นการที่บอกว่าเฮ้ยถ้าเขาอยู่นานกว่านั้นเขาอาจจะทรมานมากกว่านั้นอันนี้ผมคิดอย่างงี้นะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับเชิญเข้ามาฟังอาจารย์รู้สึกว่าตัวเองรีวิวเคสช้ามากไม่เป็นไรครับเป็นธรรมดานะมีวิธีในการทำให้มันเร็วขึ้นหรือเปล่าอ่รีวิวเคสคือคุณต้องเขียนเขาเรียกอะไรประเด็นที่ทำให้คนไข้มานอนโรงพยาบาลให้ได้เสียก่อนดูประเด็นหลักเข้ามาด้วยอะไรที่เป็นปัญหาหลักนะปัญหาหลักเป็นอันแรกก่อนแล้วปัญหาที่เป็น complication ของตอนเนี้ยมีอะไรบ้างลิสต์มันลงมาลิสต์หัวข้อหลักๆเหมือนเวลาที่คุณเขียนหนังสือมันจะต้องมีสารบัญใช่ไหมสารบัญมันก็ไม่มีทุกอย่างมันก็มีแค่หัวข้อหลักๆเราต้องลิสต์ไอ้หัวข้อหลักออกมาให้ได้ก่อนแล้วพอเราได้หัวข้อหลักเราเข้ามาเจาะรายละเอียดอันเนี้ยจะทำให้เราเร็วนะครับไม่ใช่ไปนั่งดูว่า มาโรงพยาบาลวันไหนเป็นอาการมากี่วันแล้วกินยาอะไรไปแล้วบ้างคือมันไร้สาระเราต้องปัจจัยหลักๆก่อนเช่นแบบสมมุติว่ามาด้วยเนี่ยคนเนี้ยปัญหาตอนเนี้ยเป็น Pneumonia แล้วลองไปดู Pneumonia มันพรีเซนต์ยังไงมีไข้มา5วันหายใจหอบเหนื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไอแล้วมันมีเลือดปนอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นจากเชื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับค่อยไปลงรายละเอียดเดือนหน้าต้องผ่าลิซิดวงจมูกมีอันตรายหรือผลข้างเคียงอะไรไหมไม่ค่อยมีปัญหาครับสาเหตุของ PCOS คืออะไร อันเนี้ยปัจจุบันเรายังไม่ทราบเลยนะครับว่ามันเป็นจากอะไรจริงๆจังๆนะครับแต่ว่ามันเกิดขึ้นได้จากการที่ฮอร์โมนเรามันไม่สมดุลนะครับลองไปฟังคลิปเรื่อง PCOS ที่ผมเคยทำไว้นะครับมันมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งขอบคุณคุณโฮชินะครับที่สนับสนุนมานะครับอืมผมคือช่องเดียวที่ตรงไปที่ตรงมาที่สุดแล้วผมว่างั้นนะไม่รู้เหมือนกันนะครับสเปรย์พ่นจมูกก่อนใส่เครื่อง CPAP ได้หรือเปล่าสามีติดพ่นติดพ่นก่อนใส่เครื่องทุกวันวันนี้พ่น Iliadin ติดต่อกันหลายวันเสร็จแน่ Iliadin ติดต่อกันหลายวันเดี๋ยวมันจะยิ่งจมูกตันนะครับลองเปลี่ยนไปเป็น Fluticasone ดูนะครับจะช่วยได้นะครับไข้หวัดธรรมดาเดินมาทำงานผมไข้หวัดใหญ่นี่ปวดตัวนะเมื่อยไข้ขึ้นตัวลอยเซ็งมากนะแต่ต้องทำงาน30บาทหลังจากป่วยควรออกกำลังกายแบบไหนได้ครับอายุ30ได้ทุกแบบเลยครับที่เราไหว Streptococcus ชนิด A ที่กำลังระบาดที่ญี่ปุ่นมีผู้สูงอายุผู้เสียชีวิตภายใน48ชั่วโมงผมเคยพูดเรื่องพวกนี้ไปแล้วนะมันคือแบคทีเรียกินเนื้อคนนั่นแหละผมทำไปน่าจะ2รอบแล้วมั้งเรื่อง Strep Group A เนี่ยลองย้อนไปหาดูก็ได้นะครับมันจะมาถึงไทยได้ไหมมาได้ครับโรคหมอกหูอื้อไม่หายมานานเกี่ยวข้องกับการทรงตัวหรือเปล่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการทรงตัวนะแต่ว่ามันน่าจะเป็นจากท่อ Eustachian tube ที่เชื่อมระหว่างโพรงจมูกกับหูชั้นกลางมันมีปัญหาต้องลองไปปรึกษาหมอหูคอจมูกดูนะครับ เหนียง Channel ไม่รู้สะกดยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าค
คนไทยมันก็มีนี่ลูกเนียงใช่ไหมลูกเนียงเราก็คิดว่าเอ๊ะเราเป็นคนใต้หรือเปล่าชอบลูกเนียงนะครับเคยเป็นไทรอยด์เป็นพิษมานาน20ปีแล้วเมื่อ2ปีก่อนปรากฏว่าไทรอยด์ต่ำแต่ไม่ได้กินยาปัจจุบันมีไทรอยด์เป็นพิษแต่ตรวจเลือดแล้วปกติต้องทำอย่างไรฮะถ้าตรวจเลือดแล้วปกติก็ไม่ใช่ไทรอยด์เป็นพิษแน่ๆครับอาจจะเป็นอาการจากเหตุผลอื่นก็ได้ดังนั้นต้องลองไปดูว่าเหตุผลอื่นมันคืออะไรนะครับกินคาร์โบไฮเดรตน้อยลงหุ่นจะตัวเล็กลงหรือเปล่าไม่เสมอไปนะครับกินคาร์โบไฮเดรตลดลงเนี่ยคือกล้ามเนื้อของเรามันจะฝ่อเหี่ยวไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อเรามันต้องมีไกลโคเจนซึ่งมันเป็นคาร์โบไฮเดรตในนั้นด้วยนะครับแมกนีเซียมแคลเซียมทานเรื่อยๆต้องเปลี่ยนยี่ห้อทานไหมไม่จำเป็นครับแต่อยากเปลี่ยนก็ได้นะครับความรู้เกี่ยวกับ Transgen ด้วยเผื่อส่งให้เพื่อนสาว2ดู เดี๋ยวผมก็ทำนะคือเดี๋ยวเนี้ยมันจะชอบจริงๆไม่ใช่เดี๋ยวเนี้ยมันตั้งแต่สมัยก่อนแล้วมีคนไปเอาพวกยาคุมมากินเพราะว่าหวังจะได้ผิวดีมีหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้ยาคุมแบบกินเนี่ยมันมีปัญหามากเลยนะครับปัญหาหลายๆอย่างทั้งในแง่ของขนาดที่มันอาจจะเกินไปนะครับแล้วก็มันมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆมากมายซึ่งเดี๋ยวไว้วันพฤหัสผมจะพูดให้ฟังนะครับเอ๊ะก็พรุ่งนี้สิเนาะเออคำว่างานเงินมันทำให้ต้องอดทนใช่ครับ กินยาความดันสูง Doxazosin 2 มิลลิกรัม 1 เม็ดมาครึ่งปี ช่วงเดือนที่ผ่านมาความดันลดต่ำลง รู้สึกตึงตัวและอ่อนเพลียทำอย่างไรได้บ้างครับ คุณลองเปลี่ยนเป็นยาตัวอื่นก่อนดีไหม Doxazosin เนี่ยทั่วไปเราจะให้กินเพราะว่าเป็นต่อมลูกหมากโตครับแล้วมันก็มีผลในการลดความดันได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรากินยาเนี่ยเพื่อความดันสูงอย่างเดียวผมว่าคุณเปลี่ยนไปเป็นยาตัวอื่นดีกว่า แต่ถ้าเกิดคุณกินตัวนี้เพราะว่าคุณมีต่อมลูกหมากโตด้วยนะครับคุณลองเปลี่ยนไปเป็นยาชื่อ Finasteride ดูกิน5มิลลิกรัมนะครับเพื่อต่อมลูกหมากนะครับ แล้วก็หยุดไอ้นี่ไป ลองไปถามคุณหมอเขาดูนะครับ เขาไม่แข็งแรงอยากทำ quadriceps extension ที่บ้านไม่มีมาชีนอยากเสริมน้ำหนัก มีวิธีทำแบบไหนได้บ้างครับ อืม คุณลองเดินถอยหลังดูนะครับ ถ้าเดินถอยหลังขึ้นเนินเนี่ยจะช่วยได้ดีมาก คุณลองไปหาดูแล้วกัน หรือเดินถอยหลังขึ้นบันได แต่ว่าจับลงบันไดไว้หน่อยนะ ไม่ใช่ว่าเดินถอยหลังเดี๋ยวไปล้มลงมานี่ซวยเลยนะมะเร็งระยะ1 2 4มีโอกาสหายขาดไหมครับ มีแล้วมันก็กลับมาเป็นใหม่ได้เหมือนกันนะครับ อืมการสื่อออกกำลังกายส่วนตัวให้ความสำคัญกับอย่างไหนมากกว่าเท่ากันครับตอบกับคนที่มาขายอาหารเสริม SOD ขายอาหารเสริมที่ช่วยเรื่องฮอร์โมนย้อนวัยในทุกด้านยังไงดีมีคนมาขายให้กับผู้ป่วยที่เป็น stroke กับเบาหวานความดันอ้างงานวิจัยให้เขาเอางานวิจัยมาอ่านให้คุณฟังครับแล้วอย่าให้อ่านแค่สรุปนะให้วิเคราะห์งานวิจัยให้คุณฟังเลยถ้ามันมี double randomized control trial มีกลุ่มควบคุมและกลุ่มทดลองจำนวนมากเพียงพอเป็นหลายร้อยคนมีทั้ง2กลุ่มนี้ต้องหน้าตาเหมือนกันนะครับทุกโรคที่เป็นก็ต้องเป็นเหมือนกัน แล้วกินกับไม่กินมันแตกต่างกันยังไงแล้วกินต้องกินเท่าไรกินนานแค่ไหนบอกให้หมดถ้าบอกไม่หมดช่วยไม่ได้ครับร้องไห้ง่ายสุขภาพจิตเสียหรือเปล่าบางคนก็เสียบางคนก็ไม่เสียนะครับกลับจากโรงเรียนมาดูไลฟ์ก็สนุกดีนะครับจากโรงเรียนอันนี้แสดงว่ายังยังเด็กอยู่มากนะครับเมื่อเทียบกับข้าพเจ้าซึ่งแก่แล้วนะตาล้าปวดตาแสบตามีอะไรทำให้ดีขึ้นเร็วๆไหมมีครับไปฟังคลิปเรื่องตาแห้งที่ผมสอนไปนะครับมันมีวิธีในการนวดตาแล้วก็การประคบอุ่นที่ตาจะทำให้ตาเราหายล้าได้นะครับ มะเร็งเต้านมอยู่ช่วงที่ทำคีโมหมอที่รักษาบอกว่าออกได้แต่ไม่รู้ว่าออกกำลังกายแบบไหนหนักได้หรือเปล่าได้ครับอันนี้คุณเป็นเองหรือว่าคนที่คุณรู้จักเป็นเพราะว่าถ้ามะเร็งเต้านมในผู้ชายเนี่ยมันเจอยากมากนะคุณอาจจะต้องไปตรวจหายีนพิเศษบางตัวนะครับลองไปปรึกษาคุณหมอดูขอบคุณคุณณหทัยนะครับที่สนับสนุนมานะครับแนะนำให้ดื่มน้ำ2-3ลิตรวันนี้พยายามปรับขึ้นมาเป็น1.8แล้วดีครับออกกำลังกายช่วยเรื่องอารมณ์ได้มากจริงๆใช่ครับ ทำไมก่อนประจำเดือนมาเราต้องเป็นหวัดด้วยครับอันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับประจำเดือนมานะครับคุณอาจจะไปติดมาจากไหนนะครับบริษัทผมมีตรวจการนอนหลับไหมมีครับขอบคุณคุณลูกช้างแล้วก็คุณปณิตาเคนะครับที่สนับสนุนมานะครับรู้สึกเหมือนเสมหะพันคอตลอดเวลาหายใจไม่อิ่มเป็นหลอดลมอักเสบตั้งแต่เดือนกุมภาผมว่าอันนี้ต้องไปตรวจดูนะมันไม่น่าจะใช่หลอดลมอักเสบปกตินะครับอาจจะมีโรคหอบหืดหรืออย่างอื่นมาปนหรือว่าบางคนมีกรดไหลย้อนก็จะมีอาการแบบนั้นได้นะครับ อืมมีขี้แมลงขึ้นทีนี้อยากจี้ออกคุณปรึกษาหมอผิวหนังก่อนไหมครับควรครับไทรอยด์เหมือนมีอาการไทรอยด์ต่ำแฝงที่เคยบอกในคลิป
ตรวจเลือดแล้วปกติถ้าตรวจเลือดแล้วปกติเนี่ยไม่ต้องทำอะไรครับไทรอยด์ต่ำแฝงเนี่ยจะต้องไม่มีอาการนะถ้ามีอาการไม่ใช่ไทรอยด์ต่ำแฝงแล้วถ้ามีอาการขึ้นมามันจะต้องมีผลเลือดที่ผิดปกตินะครับถึงต้องทำอะไรกับมันถ้ามันมีแค่เหมือนคืออาการคล้ายกับไทรอยด์ต่ำแล้วตรวจเลือดออกมาแล้วปกติคุณต้องไปหาเหตุผลอื่นนะครับ เทคนิคการเพิ่มน้ำหนักที่เหมาะสมสำหรับคนผอมอยากเพิ่มน้ำหนักผมมีคลิปไว้แล้วครับเรื่องคนที่ต้องการเพิ่มน้ำหนักจะทำยังไงคลิปนั้นสอนไว้เรียบร้อยแล้วลองไปดูนะครับเคยเทกยาแอนโดครัวลดความเป็นชายตอนนี้เลิกแล้วแต่อยากลดความเป็นชายในตัวอยู่ก็สามารถที่จะไปกินต่อได้สิครับคืออันนี้ Endocor นี่มันไม่ควรจะใช้เดี่ยวๆนะ Endocor ก็คือ Cyproterone Acetate Endocor เนี่ยถ้ากินขนาดสูงเป็นระยะเวลานานๆมันมีความเสี่ยงต่อการเกิดเนื้องอกในสมองชื่อว่า meningioma ได้นะครับดังนั้นโดยทั่วไปเนี่ยเราไม่ค่อยให้กินเกิน2ปีถ้าใครกินเกิน2ปีก็ตัวใครตัวมันแล้วผมไม่รู้แล้วนะครับ ถ้าคุณอยากจะคือการเทกฮอร์โมนเนี่ยมันมี2ตัวที่ต้องบวกกันตัวแรกคือตัว Estrogen หรือกระตุ้น Estrogen กับตัวที่2คือตัวที่ลดความเป็นชายนะครับต้องใช้2ตัวคู่กันถ้าคุณลดความเป็นชายอย่างเดียวฮอร์โมน Estrogen คุณไม่เพิ่มขึ้นลักษณะความเป็นเพศหญิงมันก็จะไม่ได้เยอะขึ้นนะครับดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยากจะไม่รู้ว่าคุณสมมุติว่าคุณจะไม่สนใจ Estrogen แล้วคุณอยากจะเทกแต่อะไรก็แล้วแต่ที่ไปลด ฮอร์โมนเพศชายได้เนี่ยถ้าเป็นยานะมีอยู่3ตัวตัวแรกคือ Spironolactone แต่ในนี้ไม่แนะนำเท่าไรเพราะว่ามันต้องดูเรื่องของโพแทสเซียมในร่างกายแล้วก็ขนาดที่กินมันค่อนข้างสูงนะครับอาจจะทำให้ฉี่บ่อยได้ด้วยนะครับตัวที่2ก็ Endocor ที่คุณเคยกินตัวที่3คือ Finasteride ซึ่งเป็นยารักษาต่อมลูกหมากนะครับถ้าคุณกินขนาดประมาณ5มิลลิกรัมต่อวันก็โอเคแต่ยานี่มันแพงนะครับถ้าคุณไม่อยากจะได้ยาอะไรสักอย่างเลย ก็ลองไปใช้กลุ่มสมุนไพรเช่นละมุนนีถ้าเกิดคุณอยู่ในสายนี้คุณจะรู้จักดีใช่ไหมครับถ้าจะกินตัวนี้ก็เริ่มที่ประมาณ1-2แคปซูลก่อนนอนแค่นั้นนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะได้สาย Estrogen ร่วมด้วยแล้วไม่อยากจะกินเป็น Estrogen แบบเป็นเม็ดเช่น Estrofem อะไรพวกเนี้ยหรือ Procanova พวกเนี้ยถ้าไม่อยากกินพวกนั้นคุณก็ไปกิน LDB ใช่ไหมก็มาจากเจ้าเดียวกันนั่นแหละนะครับเจ้าเดียวกับละมุนนีเนี่ยแหละมันเป็นสมุนไพรที่รวมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีพวกสมอบกอะไรพวกเนี้ยรวมอยู่ในนั้นก็ลองไปกินดูก็ได้ก็1-2เม็ดก่อนนอนก็เลือกเอาตามปริมาณที่คุณอยากจะใช้แล้วกันนะครับคนฟังเยอะขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องรีบไปแล้วเหมือนกันในอีกไม่กี่นาทีนี้เพราะว่าเราต้องรีบไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งขอวิธีถอนยานอนหลับ Clonazepam หน่อยต้องค่อยๆลดครับค่อยๆลดแล้วจะต้องมีอาการนอนไม่หลับต้องฝืนมันหน่อยนะครับแล้วไปฟังคลิปเรื่องการนอนหลับของผมเคยสอนไว้แล้วว่าต้องทำยังไงนะครับ Fish Oil ควรกินเท่าไรขึ้นอยู่กับคุณจะกินทำไมนะครับถ้ากินเล่นๆเพื่อความสนุกกินแค่วันละเม็ดแต่ถ้าเกิดกินเพื่อลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ต้องกินอย่างน้อย2กรัมต่อวันถ้ากินเพื่อกล้ามเนื้อซึ่งผลการทดลองยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นแต่ถ้าคุณเชื่อมันมากๆคุณต้องกินอย่างน้อยวันละ4กรัมนะครับคุณ Akira Endo โอ้เพิ่งเสียชีวิตไปนี่เองนะครับผมก็ดูข่าวแกเหมือนกันแกเป็นคนที่คิดค้น Statin ใช่ช่วยคนกว่า200กว่าล้านคนน่ะในปัจจุบันนะ พี่สาวบอกกินยาคุมประจำตอนนั้นบอกว่าต้องการให้ดูผิวสวยๆที่มีหน้าอกอ้อการตอบสนองของยาคุมต่อการมีหน้าอกเนี่ยไม่เท่ากันนะบางคนกินแล้วหน้าอกใหญ่มากเลยบางคนกินหน้าอกแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ถ้าเกิดจะกินให้หน้าอกมันขึ้นน่ะผลเราจะเริ่มเห็นตอนประมาณสัก3-6เดือนแล้วผลจะเต็มที่ประมาณ2-3ปีนะครับแต่หลังจาก2-3ปีมันจะไม่ใหญ่กว่านั้นแล้วนะครับในคลิปทำงานไปด้วยก็ดีแล้วครับชอบใช้ผงฟูหมักหมูให้นิ่มกินทุกวันอันตรายหรือเปล่าก็ไม่ได้อันตรายนะครับ ถ้ามีไฝดำที่มุมปากอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมะเร็งไตระยะแรก3เซนผ่าตัดก้อนแล้วแจ้งว่าหายขาดมีโอกาสมาเป็นอีกไหมครับโอกาสน้อยครับขอบคุณคุณ VIE นะครับที่สนับสนุนมานะครับคีโมบูซัลแฟนแรงมากไหมมันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่ามันก็มีผลข้างเคียงได้นะครับชอบคนไข้หรือญาติที่มีความรู้ด้านการแพทย์สูงๆไหมครับหรือเขารู้มากไปก็ไม่ดีผมชอบนะแต่การแสดงออกของเขาอะเป็นสิ่งที่ผมอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดรู้เยอะแล้วก็มาบ่นมาไอ้นั่นอย่างงี้ไอ้นี่อย่างงี้อันเนี้ยรำคาญไม่ชอบนะครับแต่ถ้ารู้เยอะแล้วแบบเวลาเราพูดอะไรแล้วเขาเข้าใจอ๋ออย่างเงี้ยคือรู้เท่าทันกันอันนี้โอเคนะครับเครื่องวัดความดันที่วัดที่บ้านไหนแบรนด์ไหนดีบ้างที่คนเขาใช้กันบ่อยๆก็แบรนด์ Omron นะครับใช่ไหมที่เมืองไทยก็มี
เข่าเสื่อมกินอะไรดีผมว่าออกกำลังกายถึงจะดีนะครับไปฟังคลิปเรื่องเข่าเสื่อมผมเคยสอนไปแล้วว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับทำ Detox ด้วยกาแฟทุกวันเป็นมา10ปีแล้วมีผลอะไรหรือเปล่ามักจะไม่มีนะครับถ้าทำได้ถูกต้องก็เหมือนคุณกินกาแฟทางตูดทุกวันนั่นแหละนะอาจจะทำให้นอนไม่หลับก็ได้นะครับไม่รู้เหมือนกันบางคนบอกว่าเฮ้ยสดชื่นดีก็ได้นะครับค่าน้ำตาลในเลือดไม่เกิน100แต่ค่า A1C ไม่ลดทำยังไงครับอืมแปลว่าค่าน้ำตาลในเลือดเวลาอื่นมันยังสูงอยู่นะครับก็ต้องไปควบคุมอาหารที่มันมีน้ำตาลเยอะๆนั่นแหละครับ การฟื้นฟูปอดจากคนที่เคยสูบกัญชามาเป็นเวลานานไปฟังคลิปเรื่องการกายภาพปอดของผมนะครับผมเคยสอนไปแล้วว่าการออกกำลังกายปอดทำได้ยังไงนะครับไปฟังคลิปนั้นดูอืม Live Member ทายการ์ดอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตรวจเลือดพบว่า Neutrophil ต่ำ14%ไม่มีอาการผิดปกติอย่างอื่นควรตรวจอะไรเพิ่มเติมต่อไหมอันเนี้ยผมว่าต้องถามคุณหมอแล้วว่าเขาสงสัยภาวะอะไรนะครับอยู่ๆ Neutrophil มันไม่ควรจะต่ำได้ขนาดนั้นต้องมีเหตุผลอย่างอื่นนะครับ พี่สาวฉีดยาคุมถุงน้ำรังไข่ฉีดไปนานๆมีผลอะไรไหมมีครับงั้นต้องระวังไว้นะตรงนี้ต้องภายใต้การทำงานทำการดูแลของแพทย์นะครับฉีดไปนานๆบางคนก็จะมีเรื่องอย่างอื่นขึ้นมาได้นะครับวิตามินบำรุงผมไม่ได้บำรุงได้เสมอนะครับก็เช่นวิตามิน B5 ไบโอตินนะครับแล้วก็ธาตุเหล็กในบางคนกับพวกcopper Zinc พวกนี้ก็อาจจะช่วยได้บ้างแล้วแต่คนบางคนก็ได้ผลบางคนก็ไม่ได้ผลสาขาที่ผมเรียนเป็นจากเมดครับ ผู้ป่วยเบาหวานไม่จำเป็นต้องงดผลไม้หวานๆและผลไม้หวานจะเป็นผลดีด้วยจริงไหมครับไม่จริงครับกินได้พอประมาณอย่าไปกินเยอะแล้วกันนะครับแคลเซียมอัลฟาคีโตคูโตเลตก็สามารถที่จะกินได้ครับคุณจะกินเพื่ออะไรอะเพื่อย้อนวัยเพื่อช่วยเรื่องของกล้ามเนื้อเพื่อช่วยเรื่อง DNA methylation มันก็ได้ครับแต่ว่าผลข้างเคียงไม่ค่อยมีอะไรเท่าไรอาจจะมีบางคนปวดท้องแต่ว่าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไรนะครับแล้วก็ผลถ้าอยากจะให้มันได้ผลแน่ๆเนี่ยก็ยังการันตีไม่ได้นะครับ ผู้ป่วยมะเร็งตับควรหลีกเลี่ยงอะไรครับไม่มีอะไรที่ควรหลีกเลี่ยงครับถ้าอาหารการกินนะก็กินได้ทุกอย่างขอให้มันสะอาดก็พอนะครับโอเควันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วแหละเดี๋ยวต้องไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งแล้วเดี๋ยวไว้วันศุกร์ค่อยมาไลฟ์ใหม่วันพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์นะครับก็มีคลิปมาให้ดูแล้วกันนะโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันวันศุกร์ครับสวัสดีครับ